นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขยะวยะธัมมาสังขาราอัปมาเดนะสัมปาเดธาติวันนี้นับว่าเป็นอีกวันหนึ่งนับตั้งแต่หลวงพ่อสนองท่านได้ละขันมรณภาพลงพวกเราเหล่าศิษยานุศิษย์ก็ได้พากันมาสวดอภิธรรมฟังการสวดอภิธรรมและได้แสดงพระธรรมเทศนาได้ตรัสดับตับฟังพระธรรมเทศนามานับตั้งแต่หลวงพ่อสนองท่านล่วงรับดับขันไปนับการวันเวลาก็ผ่านมาถึง2 ปีกว่าแล้วแต่ยังไม่มีความจืดจางลงไปในหัวจิตหัวใจในความรู้สึกของศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงพ่อสนองเลยสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องชี้บอกอย่างชัดเจนว่าเราศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงพ่อสนองนั้นมีความหนักแน่นมั่นคงต่อองค์หลวงพ่อสนองอย่างน่ายกย่องอย่างยิ่งตลอดตั้งพระเจ้าพระสงฆ์ศิษยานุศิษย์ผู้อยู่ในวัดก็ได้ดำรงคงไว้ซึ่งปฏิปทาขององค์หลวงพ่อองค์หลวงพ่อท่านได้วางแนวทางปฏิปทาในการประพฤติปฏิบัติอย่างไรศิษยานุศิษย์ผู้อยู่มาภายหลังก็ได้ภาคเพียรเดินตามปฏิปทาทั้งหลายเหล่านั้นสาเหตุนี้แลจึงเป็นเหตุนำมาซึ่งความอบอุ่นหนาแน่นมั่นคงในเหล่าศิษยานุศิษย์อย่างไม่มีจืดจางสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาและน่ายกย่องอย่างยิ่งและก็หวังใจว่าเหล่าศิษยานุศิษย์ทั้งฝ่ายภิกษุและสามเณรคงจะมุ่งมั่นในการรักษาปฏิปทาประพฤติปฏิบัติตามแนวทางปฏิปทาที่องค์หลวงพ่อสนองท่านได้พาประพฤติปฏิบัติมาและวางแนวทางไว้อย่างมั่นคงสืบต่อไปอย่างไม่มีโอกาสหรือไม่มีวันที่จะจืดจางเหตุนี้ก็จะนำมาซึ่งความสุขความเจริญให้เกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลายเป็นที่แน่นอนไม่เป็นที่สงสัยชีวิตของพวกเราท่านทั้งหลายเกิดขึ้นมาในโลกนี้แล้วนั้นต่างท่านต่างคนต่างก็ล้วนแต่ปรารถนาในความสุขไม่ปรารถนาความทุกข์ต่างพากันขวนขวายแสวงหามาเพื่อความสุขด้วยกันทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นองค์ศาสดาเอกของโลกคือพระพุทธเจ้าของพวกเราพระองค์ก็ไม่ได้แตกต่างจากพวกเราจนกระทั่งสงฆ์สาวกอรหันต์ทั้งหลายจนกระทั่งมาถึงองค์หลวงพ่อสนองซึ่งเป็นครูเป็นอาจารย์ของพวกเราก็เช่นกันที่ท่านพากันขวนขวายแสวงหามานั้นประพฤติปฏิบัติด้วยความยากความลำบากอย่างไรก็ตามจุดมุ่งหมายก็คือความพ้นจากกองทุกข์ดับทุกข์ให้สิ้นไปจากองค์ท่านแล้วไปถึงซึ่งความสุขอย่างบริสุทธิ์อย่างแท้จริงนี่คือจุดหมายของมนุษย์เราทั้งสิ้นแต่โดยอาศัยความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสของพวกเรานั้นโดยส่วนมากแล้วเราไม่ได้ย้อนเข้ามาถึงว่าการเกิดขึ้นมาในโลกนี้ของพวกเรานั้นเรามีทั้งกายและมีทั้งจิตแต่แล้วปุถุชนคนทั่วมีกิเลสทั่วไปนั้นก็มักจะให้ความสำคัญแก่ร่างกายเพราะร่างกายนั้นเป็นสิ่งที่จับต้องมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อแต่จิตใจนั้นเราไม่สามารถที่จะมองเห็นและจับต้องได้มือไม้ตาเนื้อได้เราจึงลืมไปว่าฉันก็มีจิตมีใจอยู่คู่หนึ่งแต่แล้วเราก็ให้ความสำคัญแก่ธาตุขันธ์ร่างกายมาตลอดเวลาความสุขที่เราพากันขวนขวายแสวงหามานั้นเราก็ล้วนแต่แสวงหามาเพื่อป่าท้องธาตุขันธ์ร่างกายของพวกเราเพราะฉะนั้นเราก็คาดหมายว่าสิ่งใดที่เราต้องการสิ่งใดที่เราปรารถนาเราก็พากันวิ่งเต้นขวนขวายสิ่งเหล่านั้นมาเพราะเราเข้าใจว่าเมื่อเราได้สิ่งเหล่านั้นมานั่นแหละเราจะมีความสุขสิ่งส่วนใดเรามีความสุขเราก็คาดหมายว่าร่างกายของเรานี่แหละจะมีความสุขอะไรที่จะมาอำนวยความสุขให้แก่เราแล้วเราก็วิ่งเต้นขวนขวายทะเยอทะยานดีดดิ้นไม่มีวันจบวันสิ้นเพราะนั้นชีวิตของพวกเรานั้น
เราจึงเกิดและอยู่ด้วยการทะเยอทะยานวิ่งเต้นกันอยู่ตลอดเวลาพวกท่านทั้งหลายได้พากันย้อนเข้ามาคิดมาตัวตาดูตัวของเราเองบ้างหรือไม่ตามหลักธรรมแล้วผู้ที่จะไปพบธรรมผู้ที่จะเข้าไปถึงธรรมนั้นต้องโอปาญญิโกเท่านั้นท่านจึงว่าในธรรมคุณท่านก็บอกว่าโอปาญญิโกปัจจตังเวทิตัปโบวินโยหิการน้อมเข้ามาสู่ตัวตนนี่แหละน้อมเข้ามาข้างในนี่แหละจึงจะเป็นเหตุให้เราพบธรรมะแต่ถ้าหากการส่งออกไปแล้วมันก็มีแต่ส่งออกไปเป็นการเสริมกิเลสด้วยกันทั้งสิ้นว่าผู้นั้นเป็นอย่างนี้ผู้นั้นเป็นอย่างนี้มีอย่างนั้นมีอย่างนี้อยู่ตลอดเวลามีแต่สิจิตส่งออกนอกก็เมื่อจิตส่งออกนอกแล้วมันจะไปดับกองทุกข์ได้อย่างไรเพราะว่ากองทุกข์มันไม่ได้อยู่ตามยอดไม้ใบหญ้าไม่ได้อยู่ที่นางเขียวนางขอนี่แหละเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องน้อมเข้ามาที่ตัวของเราเองถ้าน้อมเข้ามาที่ตัวเราเองแล้วเราจะเห็นชัดเจนว่าการเวลาที่ผ่านมานี้นับตั้งแต่วันเริ่มต้นที่เราอุบัติขึ้นมาในโลกนี้เราที่เราพากันขวนขวายแสวงหามานั้นเราพากันขวนขวายแสวงหาเพื่อป่าท้องธาตุขันธ์ร่างกายของพวกเรามากน้อยขนาดไหนแล้วเราแสวงหาขวนขวายเพื่อจิตใจของเรามากน้อยเท่าไหร่ถ้าหากเราพากันตัวตาเห็นชัดเจนแล้วว่าชีวิตของพวกเราที่ผ่านวัยมาผ่านเวลามานั้นพวกเราพากันขวนขวายแสวงหาความสุขมาเพื่อให้ธาตุขันธ์ร่างกายอันนี้ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเราจะผิดหวังไปตลอดชีวิตของพวกเราอย่างแน่นอนเพราะธาตุขันธ์ร่างกายของพวกเรานั้นพระพุทธเจ้าพระองค์บอกว่าไม่มีสิ่งใดที่จะทุกข์ยิ่งกว่านี้อีกแล้วท่านยังบอกว่าภาราหะเวปัญจขันธาขันธ์ห้านี้เป็นภาระหนักที่สุดการแบกภาระนี่แหละเป็นทุกข์ที่สุดในโลกแล้วเราจะไปหาความสุขในกองทุกข์ได้อย่างไรกองทุกข์มันก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นเรามาพิจารณาดูธาตุขันธ์ร่างกายของพวกเราได้มาด้วยสุขหรือได้มาด้วยทุกข์การเกิดนับตั้งแต่วันแรกที่เราได้ธาตุขันธ์ร่างกายนี้มาเราได้มาพร้อมกับการร้องไห้หรือได้มาพร้อมกับการหัวเราะเราก็ยืนยันได้ว่าเราได้มาพร้อมกับการร้องไห้การร้องไห้นั้นแสดงถึงความทุกข์หรือความสุขเรามันก็เป็นตัวบอกอย่างชัดเจนแล้วว่าการร้องไห้นั้นคือเครื่องหมายแห่งความทุกข์นี่เริ่มต้นด้วยการร้องไห้จบจุดสุดท้ายของธาตุขันธ์ร่างกายอันนี้ก็จบด้วยการร้องไห้อีกเช่นกันแม้นคนตายไม่สามารถร้องไห้ได้ก็เป็นสาเหตุให้คนอื่นเขาร้องไห้อีกเช่นกันนี่จึงแสดงว่าเรือนกายนี้คือเรือนทุกข์อย่างแท้จริงแม้ในท่ามกลางแห่งการร้องไห้ทั้งสองก็ล้วนแต่จมอยู่ในกองทุกข์อยู่ตลอดเวลาซึ่งเราทนไม่ได้ผลที่สุดเมื่อเราทนไม่ได้เราก็ต้องอยู่กันด้วยการบรรเทาทุกข์อยู่ตลอดเวลาเช่นว่านับตั้งแต่วันเดือนปีขึ้นมาที่เราอุบัติขึ้นมาในโลกนี้เราทนต่อความหิวกระหายไม่ได้เราก็ต้องไปบรรเทามันด้วยการดื่มด้วยการรับประทานเราไปดื่มไปรับประทานมันก็พ้นจากความทุกข์ไปชั่วระยะหนึ่งอย่างเก่งก็ 4-5 ชั่วโมงจากนั้นทุกข์อีกทนไม่ได้ก็ต้องไปบรรเทามันอีกแม้กระทั่งการนั่งเราก็ทนมันไม่ได้เพราะมันทุกข์เราก็ต้องไปบรรเทาด้วยการยืนก็ทุกข์อีกจนทนไม่ได้ก็ต้องบรรเทามันด้วยการเดินเพราะนั้นในอิริยาบถทั้งหลายเหล่านี้ก็ล้วนแต่เป็นไปด้วยเพื่อการบรรเทาทุกข์เพราะหากแม้เราไม่บรรเทามันเราก็ทนอยู่ไม่ได้แต่ก็เพราะเหตุที่เราเอาอิริยาบถทั้งสี่นี่แหละมาใช้กันอยู่ประจำมันอิริยาบถทั้งสี่นี้ก็เลยไปปิดบังทุกข์ไม่ให้เราเห็นทุกข์จากการนั่งจากการยืนจากการเดินจากการนอนแต่แท้จริงแล้วเรามาพิจารณาอย่างท่องแท้ดูสิว่ามันทุกข์ขนาดไหนคนเราถ้านั่งอยู่ตลอดเวลามีอิริยาบถเดียวนั่งอยู่ตลอดเวลานะมันทุกข์ขนาดไหนมันทนไม่ได้ไม่มีใครทนได้จึงต้องบรรเทากันอยู่ตลอดเวลาแม้ความหนาวความร้อนการหลับนอนการขับถ่าย
ก็ล้วนแต่เป็นการบรรเทาทุกข์ทั้งสิ้นเราจึงอยู่ด้วยการบรรเทาทุกข์แล้วเราจะไปหาสุขอะไรกับกองทุกข์นี้ได้เล่ามันเป็นกองทุกข์อย่างแท้จริงแต่พระพุทธเจ้าของพวกเราท่านอยู่ในกองทุกข์อย่างแท้จริงก็ตามอย่างไม่ได้แตกต่างจากพวกเราท่านก็มีความหิวความกระหายความร้อนความหนาวความเจ็บปวดเหมือนพวกเราแต่ท่านมิได้จมอยู่ในกองทุกข์อยู่ฝ่ายเดียวเท่านั้นก็เปรียบประดุจเหมือนคนที่เกิดมาอยู่กับกองขยะเขาอยู่กับกองขยะด้วยความน่าขยะแขยงทั้งเชื้อโรคทั้งกลิ่นทั้งรูปลักษณะต่างๆก็ล้วนแต่หน้าขยะแขยงหน้ารังเกียจนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บมาสู่บุคคลผู้นั้นตลอดเวลาเพราะนั้นคนที่เกิดขึ้นมาและอยู่เกิดขึ้นมากับกองขยะอยู่กับกองขยะตายกับกองขยะนั้นเรามาพิจารณาดูให้ดีว่าน่าสลดสังเวชขนาดไหนมันเป็นสิ่งที่น่าสลดสังเวชอย่างยิ่งอันนี้ก็ไม่แตกต่างจากพวกเราเกิดมากับกองทุกข์อยู่กับกองทุกข์ตายอยู่กับกองทุกข์มันน่าสลดสังเวชขนาดไหนแต่ผู้ที่เขามีความเฉลียวฉลาดเขาเกิดมาอยู่กับกองขยะก็จริงเขาอยู่กับกองขยะก็จริงแต่เขาอาศัยสติปัญญาความเฉลียวฉลาดของเขาได้นำเอาขยะนั่นแหละมารีไซเคิลมาแปลงเป็นปุ๋ยเข้าไปใส่ต้นไม้เจริญงอกงามออกดอกออกผลมาให้เขาได้ชื่นอกชื่นใจพระพุทธเจ้าของพวกเราก็เช่นกันแม้ท่านเกิดมากับกองทุกข์ท่านอยู่กับกองทุกข์แต่ท่านก็เอากองทุกข์นี่เรามาแปลงเป็นธรรมเข้าสู่จิตสู่ใจของพระองค์ท่านให้ได้รับความเบิกบานความผ่องใสเป็นสุขตลอดเวลานี่คือพระพุทธเจ้าของพวกเราแต่ด้วยความเมตตากรุณาที่มีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเมื่อพระพุทธเจ้าไปถึงจุดหมายปลายทางนั้นพระองค์ไม่ได้เก็บไว้เสวยแต่เพียงพระองค์เดียวพระองค์ยังได้นำธรรมทั้งหลายเหล่านั้นวิธีการทั้งหลายเหล่านั้นมาเปิดเผยต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายบุคคลผู้ที่มีดวงตามีจิตใจที่น้อมเข้าไปหาธรรมะมีความเชื่อมั่นลงไปในองค์ศาสดาก็ได้พากันประพฤติปฏิบัติเดินตามปฏิปทาที่พระองค์ได้พาประพฤติปฏิบัติผลที่สุดท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็ก้าวไปถึงจุดหมายปลายทางที่ศาสดาท่านได้ถึงแล้วเราจึงได้กราบท่านทั้งหลายเหล่านั้นว่าสังฆังสนังคัจฉามิมาถึงทุกวันนี้ซึ่งทุกวันนี้สังฆังสนังคัจฉามิของพวกเราก็ยังไม่ได้ขาดตกบกพร่องแม้แต่นิดเดียวยังมีอย่างสมบูรณ์ให้พวกเราได้กราบได้ไหว้นี่ก็แสดงว่าธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้นั้นมีความสมบูรณ์ต่อความพ้นจากกองทุกข์มีความสมบูรณ์ต่อการเข้าไปถึงความบริสุทธิ์อย่างไม่ต้องเคลือบแคลงสงสัยไม่มีธรรมใดที่จะประเสริฐเลิศยิ่งกว่าธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วมีความสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาท่านจึงบอกว่าอากาลิโกไม่ประกอบไปด้วยการด้วยสมัยจะอีกกี่หมื่นกี่แสนปีก็ตามเราไม่ต้องไปฟังพระอัตถกถาจารย์ว่าเพียง 5,000 ปีพระพุทธเจ้าบอกว่าดูก่อนอานนท์ตราบใดโลกเรายังมีผู้ปฏิบัติธรรมถูกต้องตามธรรมแล้วโลกเราจะไม่ขาดจากพระอรหันต์ท่านไม่ได้บอกว่ากี่ปีอันนั้นเป็นการคาดหมายของโบราณอาจารย์แต่ตราบใดก็ตามเถอะกี่ยุคกี่สมัยไปก็ตามเถอะตราบใดยังมีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมถูกต้องตามธรรมแล้วบุคคลผู้นั้นก็สามารถก้าวไปถึงจุดหมายปลายทางได้ด้วยกันทั้งสิ้นเช่นเดียวกับว่าจะยุคสมัยไหนก็ตามเถอะคนไหนถ้ารับประทานอาหารถูกต้องแล้วเขาก็สามารถอิ่มได้ไปดับความหิวกระหายของเขาได้เป็นแน่นอนไม่เป็นที่สงสัยชาวพุทธเรานั้นจึงควรจะมั่นคงมั่นใจอยู่ในธรรมของพระพุทธเจ้าที่ได้ประกาศอย่างสมบูรณ์ไม่มีขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่นิดเดียวเมื่อเรามีความเชื่อมั่นแล้วพ
ระพุทธเจ้าได้นำพาประพฤติปฏิบัติมาอย่างไรแม้เรายังเป็นผู้ไม่แตกฐานไม่เชี่ยวชาญในธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศไว้แต่เราก็มีครูบาอาจารย์มีหมู่เพื่อนที่ท่านประพฤติปฏิบัติเดินตามรอยสืบกันมาจนกระทั่งถึงบัดนี้โดยเฉพาะพวกเราในวัดสังฆทานทั้งหลายเราก็มีองค์หลวงพ่อสนองท่านเป็นแบบฉบับประพฤติปฏิบัติตามทำตามวินัยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้ซึ่งครูบาอาจารย์นับตั้งแต่พระองค์พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ประพฤติปฏิบัติสืบมาจนกระทั่งมาถึงครูบาอาจารย์ของท่านท่านก็ได้ศึกษาประพฤติปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ประพฤติปฏิบัติสืบมาจนเป็นที่น่าเคารพน่าเลื่อมใสของพวกเราท่านทั้งหลายและศิษยานุศิษย์ของท่านอีกมากมายไก่กองก็ประพฤติปฏิบัติเดินตามรอยของท่านมาจึงเป็นที่ยืนยันได้อย่างไม่น่าสงสัยไม่น่าเคลือบแคลงแล้วว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะเป็นแบบฉบับเป็นตัวอย่างในการศึกษาในการขวนขวายในการประพฤติปฏิบัติเพื่อจะมาแปลงกองทุกข์ให้เป็นธรรมเข้าสู่จิตสู่ใจของพวกเราเพื่อไปดับเอากองทุกข์ทั้งหลายให้ดับสิ้นนับตั้งแต่เบาบางจืดจางจนกระทั่งถึงดับไปเมื่อพวกเรามีความเชื่อมั่นลงไปอย่างนั้นแล้วเราอยู่ที่ใดเล่าเราจะอยู่ในเมืองอยู่ในบ้านอยู่ในป่าอยู่ในเขาเมื่อเราเข้ามาสู่หมู่คณะที่เขาประพฤติปฏิบัติเช่นเราเข้ามาสู่สถานที่นี้เรามาอยู่ในสถานที่นี้เราอยู่ที่ใดก็ตามเราก็ล้วนแต่เป็นคนมีตาเมื่อเราเข้ามาสู่หมู่คณะแล้วให้เราพากันเอาตามาด้วยอย่าเอาตาเก็บไว้ในตู้ในบ้านซะเอาตามาดูครูบาอาจารย์ดูหมู่คณะว่าท่านทำอย่างไรท่านประพฤติปฏิบัติอย่างไรท่านมีกิริยาการอย่างไรมีหูเราก็นำหูมาด้วยมาฟังดูฟังว่าท่านสอนอย่างไรท่านพูดกันอย่างไรท่านสนทนาธรรมกันอย่างไรด้วยเหตุด้วยผลอย่างไรเรามีใจเรานำเอาสิ่งที่เราได้พบได้เห็นได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์ผู้ทรงอัดทรงธรรมนำมาคิดพิจารณาลงใจด้วยเหตุด้วยผลแล้วเราประพฤติปฏิบัติตามเหตุตามผลนั้นนี่คือชื่อว่าผู้ที่ขวนขวายเข้ามาแสวงหาธรรมเข้ามาเพื่อศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมถ้าเราเข้ามาแบบตาบอดหูหนวกแม้เราจะมาอยู่กับผู้ประพฤติปฏิบัติอย่างไรก็ตามมันก็ไม่เข้าถึงตาไม่เข้าถึงหูแน่นอนแล้วธรรมทั้งหลายเหล่านั้นจะเข้าไปถึงข้อปฏิบัติในกายในใจของเราได้อย่างไรนี่แหละพวกเรามีครูบาอาจารย์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผู้ที่มีครูบาอาจารย์มีครูนั้นเราต้องมีลายของครูมีลายของครูก็มีข้อปฏิบัติของครูอยู่ประจำกายประจำใจของพวกเรานั่นเองครูของเราโดยเฉพาะเรายังไม่ถึงก็ต้องไปยกเอาศาสดาขึ้นมาในขณะนี้แต่เรายกเอาหลวงพ่อสนองขึ้นมาเป็นครูบาอาจารย์เราขณะนี้ว่าท่านมีลายอย่างไรแบบฉบับของท่านเป็นอย่างไรเรารีบเร่งขวนขวายเสียแต่บัดนี้เมื่อเราขวนขวายเสียแต่บัดนี้เราก็จะก้าวไปถึงร่องรอยของศาสดาเองถ้าพวกเรารีบเร่งขวนขวายเสียแต่บัดนี้แม้สังขารของเราจะเสื่อมไปทุกวันทุกเวลาก็ตามเราจะไม่เสียใจเลยแม้ภาษิตที่พระพุทธเจ้ายกขึ้นมาเป็นปัจฉิมโอวาทนั้นดังเช่นที่อาตมายกขึ้นมาเป็นภาษิตในเบื้องต้นว่าขยาวะธรรมมาสร้างฆาลาปมาเดนะสัมปาเดถะเป็นต้นนั้นท่านก็กล่าวไว้ว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดนี่แหละเพราะฉะนั้นวันเวลาที่ผ่านไปพวกเราจะเจริญวัยมากี่ปีกี่เดือนกี่ฝนกี่หนาวก็ตามอันนั้นเป็นเรื่องอดีตแล้วแม้จะถูกบ้างผิดบ้าง
เป็นบ้างขี้เกียจบ้างขยันบ้างถ้าเรามากังวลมันก็จะมาตัดประโยชน์ปัจจุบันให้เสียไปเสียเราก็ควรคำนึงถึงปัจจุบันนี้ว่าในปัจจุบันนี้เมื่อเรามีข้อเตือนตัวเราเองว่าชีวิตของพวกเรานั้นมันสังขารทั้งหลายนับตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะนี้มันมีแต่ความเสื่อมไปแม้เราจะบำรุงดูแลบำเรอมันอย่างวิจิตรพิสดารอย่างไรก็ตามมันไม่มีหรอกเรือนกายไหนจะเจริญขึ้นมันมีแต่เสื่อมไปถึงที่สุดก็คือความแตกดับมาเยือนเพียงแต่ว่าถ้าหากเราดูแลมันดีบริหารมันดีมันก็เสื่อมช้าหน่อยถ้าเราไม่ดูแลบริหารมันก็เสื่อมเร็วหน่อยแต่ที่สุดแล้วก็คือความเสื่อมสิ้นไปเราหลับอยู่มันก็เสื่อมเราตื่นอยู่มันก็เสื่อมแต่มันจะเสื่อมไปอย่างไรก็ตามปัจจุบันนี้ขณะนี้มันก็ยังเป็นเครื่องมือให้พวกเรานำมาจะแปลงเอากองทุกข์ให้มาเป็นธรรมเข้าสู่จิตสู่ใจของพวกเราได้อย่างสมบูรณ์การแปลงขยะนั้นเขาก็มีเครื่องมือมากมายไก่กองมีเสียมมีจอบมีเสียมมีผ้ามีขวานมีอะไรต่ออะไรต่างๆเครื่องมือในการแปลงทุกข์เข้ามาเป็นอัตเป็นธรรมมันก็ต้องมีเครื่องมือเช่นกันเครื่องมือในโลกนี้ไม่มีเครื่องมือใดที่จะประเสริฐเลิศยิ่งกว่าเครื่องมือของพระพุทธเจ้าอีกแล้วพระพุทธเจ้าวางเครื่องมือไว้อย่างไรพวกเราก็พากันได้ศึกษาได้ยินได้ฟังมามากมายไก่กองว่ามรรคนั้นมีองค์8ขึ้นต้นด้วยสัมมาทิฏฐิลงท้ายด้วยสัมมาสมาธินี่แหละคือเครื่องมืออันประเสริฐถ้าเราประมวลลงในไตรสิกขาก็คือศีลสมาธิปัญญาที่พวกเราคุ้นเคยนั่นเองคุ้นเคยกับหูคุ้นเคยกับการได้ยินได้ฟังคุ้นเคยกับปากกันได้พูดได้คุยกันแต่แล้วเราได้พากันตัวตาดูหรือไม่ว่าเราคุ้นเคยต่อการปฏิบัติหรือไม่ย้อนเข้ามาตัวตาดูกายวาจาของเรามีความสมบูรณ์อยู่ในศีลมากน้อยขนาดไหนเราตัวตาดูตรงนี้ดูว่าความมีศีลมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่กายวาจาของเรานี่ศีลไม่ได้อยู่ที่พระเจ้าพระสงฆ์ศีลไม่ได้อยู่ในวัดในวาไม่ได้อยู่ในคัมภีร์ไบรานแต่ศีลล้วนแต่อยู่ในพวกเราถ้าหากพวกเราพากันย้อนเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นข้อขัดตกบกพร่องมันถ้าเราเป็นผู้มีความขัดตกบกพร่องในศีลแล้วเรามาพิจารณาดูว่าเราจะมีความสุขหรือไม่ครอบครัวเราจะมีความสุขหรือไม่หมู่คณะเราจะมีความสุขหรือไม่ศีลนั้นจะเป็นพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันอย่างประเสริฐที่สุดพวกเรานั้นแม้เราจะเกิดมาคนเดียวก็ตามแต่แน่นอนว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้เราจะต้องอยู่เป็นหมู่เป็นคณะเป็นนับตั้งแต่หมู่คณะเล็กๆเช่นครอบครัวเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงหมู่คณะใหญ่โตกว้างขวางออกไปมีหมู่คณะในวงงานในวงสังคมจนกระทั่งประเทศชาติก็เพราะการรวมกันอยู่เป็นหมู่เป็นคณะนี่เองทุกท่านทุกคนก็ปรารถนาอยู่การอยู่รวมกันอย่างมีความสุขความอบอุ่นไม่มีใครปรารถนาอยู่อย่างปีนเกลียวอยู่อย่างทุกข์เดือดร้อนแต่แล้วเราจะอยู่กันอย่างมีความสุขได้อย่างไรก็เมื่อพวกเราต่างท่านต่างคนต่างล้วนแต่ปุถุชนเขามีกิเลสต่างคนต่างมาจากเชื้อชาติวรรณะแตกต่างกันมาจากการอบรมความเคยชินแตกต่างกันก็เมื่อความแตกต่างความหลากหลายในเชื้อชาติวรรณะในการอบรมแล้วมาอยู่รวมกันเป็นหมู่เป็นก้อนอันเดียวกันถ้าไม่มีขอบเขตของการพูดการทำแล้วการพูดการทำนั่นแหละมันจะเป็นเครื่องมือของกิเลสเมื่อกิเลสนำเอากายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมันบุคคลผู้หยาบมันก็แสดงไปตามความหยาบบุคคลที่ละเอียดก็แสดงไปตามความละเอียดหรือปานกลางก็แสดงไปตามปานกลางแต่แล้วก็ล้วนแต่เรื่องของกิเลสทั้งสิ้นแล้วเราจะอยู่กันอย่างมีความสุขไปได้อย่างไรที่สุดก็มีแต่การปีนเกลียวกันผลที่สุด
สังคมเรานับตั้งแต่ครอบครัวก็พังทลายมีแต่ความเล่าร้อนเดือดร้อนวุ่นวายยุ่งเหยิงวุ่นวายทั้งที่เราปรารถนาความร่มเย็นเป็นสุขแล้วจะมีมาได้อย่างไรเอาถ้าลองเรามีเจตนาที่จะควบคุมกิเลสของเรามีความอดกั้นต่อกิเลสดูสิถ้าเรามีความอดกั้นต่อกิเลสได้เท่านั้นไม่ปล่อยให้กิเลสมันล้นขอบล้นเขตออกมาดูที่ว่าเราจะเป็นคนมีศีลไหมไม่เคยไปได้ยินได้ฟังหรือไม่เคยได้กล่าวว่าปานาติปาทินาทากาเมสุมิจฉาหรอกเชื่อเถิดว่าเราจะเป็นคนมีศีลอย่างสมบูรณ์เพราะศีลมันมีอยู่แล้วในเราจึงเรียกกันว่ารักษาศีลก็ถ้าไม่มีแล้วเราจะไปรักษาได้อย่างไรก็การรักษาก็แสดงว่าเรามีอยู่แล้วแต่ในขณะนี้พวกเราไม่พากันรักษาในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วแล้วเราจะรักษาได้อย่างไรเราจะรักษาได้โดยการอดกั้นต่อกิเลสอย่าให้มันล้นขอบล้นเขตออกมาให้มันมีขอบมีเขตเท่านั้นศีลจะกี่ข้อก็สมบูรณ์บริสุทธิ์เช่นว่าเรามีความอดกั้นต่อกิเลสความโกรธความโกรธก็มาครอบงำมันจะครอบงำที่ไหนนอกจากจิตใจแล้วไม่มีที่อยู่หรอกมันมาครอบงำจิตใจแล้วมันเมื่อครอบงำจิตใจจนกระทั่งล้นจิตล้นใจออกมามันก็มาอาศัยเอากายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมันเมื่อมันเอาเป็นเครื่องมือมันจะเอาไปเครื่องมือใช้ในทางไหนนอกจากด่านอกจากฆ่านอกจากตีไม่มีอย่างอื่นก็เมื่อการอยู่ด้วยกันด่ากันฆ่ากันตีกันเบียดเบียนกันแล้วเราจะไปหาความสุขความอบอุ่นในการอยู่ร่วมกันได้อย่างไรครอบครัวเพียงแค่2 คนสามีภรรยาเมื่อมีแต่การด่าทอมีแต่การทุบตีกันดูที่เหมือนมีความสุขไหมในวงสังคมเรากว้างขวางก็ใหญ่โตออกไปดูที่มีแต่การด่ากันฆ่ากันตีกันทุบตีกันอยู่ด่าว่ากันอยู่ตลอดแล้วจะมีความสุขไหมมันเป็นไปไม่ได้ถ้าพวกเรามีความอดกั้นต่อกิเลสความโกรธไว้แล้วไม่ให้มันล้นขอบล้นเขตมามันก็ไม่สามารถนำเอากายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมันเราไม่ต้องไปกล่าวคำว่าปานาติปาตาอะไรหรอกศีลข้อที่ 1ของเราบริสุทธิ์ทันทีเมื่อศีลข้อ 1ของเราบริสุทธิ์แม้นความโกรธมันจะไม่ดับไปจากจิตจากใจของพวกเราก็ตามแต่มันก็ไม่เพิ่มพูนขึ้นเมื่อมันไม่เพิ่มพูนขึ้นนับวันที่เราเห็นโทษเห็นภัยของความโกรธที่มันกัดเหยียบย่ำทำลายภายในจิตในใจของเราให้รัดสำรัดสายให้ขุ่นมัวให้เล่าร้อนให้ทุรนทุรายคนเราไม่ชอบโทษชอบภัยเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเราไปเห็นโทษภัยของกิเลสความโกรธนับวันเราจะความโกรธนี่จะอ่อนกำลังลงนับวันเราจะมีความโกรธน้อยลงเราจะมีความโกรธยากขึ้นมีความโกรธยากขึ้นมีความโกรธน้อยลงจนกระทั่งเป็นคนไม่ค่อยโกรธเนี่ยความโกรธมันจะอ่อนลงแต่ถ้าหากเราไม่พากันอดกั้นมันล่ะมันโกรธขึ้นมาแล้วก็ปล่อยมันไปมันจะไปด่าก็ด่าเขามันจะไปฆ่าก็ฆ่ามันจะไปตีก็ตีปล่อยปละละเลยเขาไอ้เบื้องต้นไอ้ความโกรธนั้นก็เหมือนกันดับไปเพราะมันได้สะใจแต่อย่าลืมว่ามันได้อาหารเข้าไปหล่อเลี้ยงมันนับวันมันจะมีกำลังเข้มแข็งมากขึ้นนับวันเราจะเป็นคนโกรธง่ายขึ้นโกรธรุนแรงขึ้นจนกระทั่งเป็นคนเหี้ยมโหดโดยไม่รู้ตัวนั่นเพราะการปล่อยปละละเลยกิเลสมันไม่มีคำว่าอิ่มพอมันมีแต่แข็งแรงเข้มแข็งยิ่งขึ้นแต่ถ้าพวกเราอดกั้นมันไว้นับวันมันจะอ่อนกำลังลงความร่มเย็นความเบิกบานก็ก้าวเข้ามาสู่ใจแล้วก้าวมาสู่วงสังคมของพวกเราแล้วเพราะมันไม่มีปริโภคความกังวลในเวรในภัยที่เกิดขึ้นมาจากการกระทำของเราเองจากนั้นศีลข้อที่ 2ความโลภความอยากได้ใคร่มีในสภาพฐานะของปุถุชนคนมีกิเลสแล้วก็มีความโลภอยากได้ทั้งนั้นแหละแต่ถ้าหากพวกเราไม่พากันอดกั้นต่อกิเลสความโลภแล้วปล่อยปละละเลยให้ความโลภน้ำล้นขอบล้นเขตมาก็ไปเพ่งเล็งความมีความได้ของคนอื่นเขาเมื่อไปเพ่งเล็งความมีความได้ของคนอื่นเขาไอ้ความมีความได้ของตนเองนั้นไม่มีหมดคุณค่าไปเลยเพราะมันไม่ได้อยู่ที่ความมีความได้ของเราของตัวเองแต่หากมันไปจดจ่อจ้องอยู่แต่ความมีความได้ของคนอื่นเขาก็เกิดอิจฉาความอิจฉาความเพ่งโทษในบุคคลผู้อื่นจิตใจมีแต่ความเศร้าหมองขุ่นมัวเมื่ออิจฉาเข้ามากความโลภเพิ่มพูนมากก็คิดไปลักจกชิงวิ่งราวเขาเพียงแค่ไปคิดคดโกงเขาจิตใจก็ระส่ำระสายไม่สบายใจแล้วในขณะที่ไปคดโกงเขาได้มา
จะได้มามากน้อยขนาดไหนก็ได้มาด้วยความไม่สบายอกไม่สบายใจมากินอยู่ใช้ใจก็กินอยู่ใช้ใจอย่างไม่สบายอกสบายใจแล้วจะมีคุณค่าอะไรกับการได้มาแต่ถ้าหาพวกเราพาคนอดกั้นต่อความโลภแล้วอย่าให้มันล้นขอบล้นเขตมาแม้นความได้มานั้นก็ได้มาด้วยความถูกต้องได้มาด้วยความขยันหมั่นเพียรได้ด้วยมาด้วยการประกอบกิจการของเจ้าของเองการได้มานั้นแม้จะได้มาน้อยกว่าได้มาด้วยอำนาจแห่งความโลภบ้างก็ตามแต่การได้มานั้นก็ได้มาอย่างสบายอกสบายใจกินอยู่ใช้ใจกินอยู่ใช้ใจอย่างสบายอกจะสบายใจมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็เลี้ยงดูด้วยความสบายอกสบายใจเนื้อหนังเองกระดูกของลูกของหลานก็เต็มไปด้วยของสบายอกสบายใจจะไม่มีคุณค่ายิ่งกว่าการได้มาด้วยอำนาจแห่งความโลภเลยนี่ศีลข้อที่สองของเราก็บริสุทธิ์เอาศีลข้อที่สามเมื่อเรามีครอบครัวเราตั้งครอบครัวมาเราก็ปรารถนามีครอบครัวที่มีความสุขความอบอุ่นความเจริญความสุขความอบอุ่นความเจริญในครอบครัวจะเกิดขึ้นมาได้ก็ขึ้นอยู่กับสามีภรรยาสามีภรรยานั้นต้องมีขอบเขตของราคะต้องมีความอดกลั้นควบคุมราคะอยู่ในขอบในเขตสามีก็ต้องมีขอบเขตอยู่ที่ภรรยาตนภรรยาก็ต้องมีขอบเขตอยู่ที่สามีตนไม่ปล่อยให้ล้นขอบล้นเขตไปสู่หญิงอื่นชายอื่นต่างคนต่างมีขอบเขตสามีก็ไว้ใจในภรรยาภรรยาก็ไว้ใจในสามีต่างคนต่างมีน้ำจิตน้ำใจไว้เนื้อเชื่อใจกันมีความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันมีลูกมีหลานออกมาเมื่อพ่อแม่มีความสมัครสมานสามัคคีซื่อสัตย์เป็นอันเดียวกันลูกหลานก็มีความสุขความอบอุ่นเมื่อพื้นฐานของการอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขความอบอุ่นในการประกอบกิจการงานอาชีพต่างๆหรือในการขวนขวายแสวงหาธรรมมันก็แสวงหาไปได้ด้วยความสบายอกสบายใจมันไม่มีปริโภคในความกังวลในครอบครัวผลที่สุดก็นำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าในการดำรงชีวิตในการปลูกฝังครอบครัวแต่ถ้าหากไม่พากกดกั้นควบคุมให้มันอยู่ในขอบในเขตแล้วเล่าสามีก็ปล่อยให้ล้นขอบล้นเขตไปสู่ชายหญิงอื่นภรรยาก็ปล่อยให้ล้นขอบล้นเขตไปสู่หญิงอื่นต่างคนต่างปล่อยให้ล้นขอบล้นเขตไปสู่หญิงอื่นชายอื่นที่สุดภรรยาก็ระแวงในสามีสามีก็ระแวงในภรรยาต่างคนต่างระแวงซึ่งกันและกันได้เงินได้ทองประกอบกิจการงานอาชีพมามากน้อยขนาดไหนก็มีแต่ความระแวงว่ามันจะรั่วไหลออกไปในทางนู้นรั่วไหลออกไปทางนี้ผลที่สุดก็มีแต่การทะเลาะเบาะแว้งปีนเกลียวซึ่งกันและกันมีลูกมีหลานออกมามีพ่อแม่ปีนเกลียวกันทะเลาะเบาะแว้งกันระแวงกันอยู่ตลอดเวลาแล้วจะไปหาความสุขมาจากไหนต่อให้เป็นครอบครัวที่มียศถาบรรดาศักดิ์เต็มบ่าไหลเป็นครอบครัวที่เป็นเศรษฐีมหาศาลขนาดไหนก็ตามจะหาความสุขไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวนอกจากมีแต่ความเศร้าหมองมีแต่ความขุ่นมัวทะเลาะเบาะแว้งจนกระทั่งถึงแตกพังทลายแตกแยกไปแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่นเปรียบประดุจเหมือนต้นไม้ถ้าไม่มีกาฝากมาเกาะกินซะแล้วแม้เราจะรดน้ำพรวนดินดูแลมันอย่างปลานี่ดิบดีอย่างไรก็ตามจะให้มันเจริญงอกงามนั้นเป็นไปไม่ได้หรอกนอกจากเขียวเฉาจนกระทั่งถึงตายจากไปแต่ถ้าหากพวกเราระมัดระวังไม่ให้มีกาฝากมาเกาะกินพากรดน้ำพรวนดินดูแลมันให้ดีมันก็เจริญงอกงามไปได้ครอบครัวที่มีความซื่อสัตย์ครอบครัวที่มีขอบเขตในสามีตนภรรยาตนนั้นเมื่อประคับประคองดูแลกันให้ดีแล้วด้วยน้ำจิตน้ำใจอันหนึ่งอันเดียวแม้จะเป็นครอบครัวที่มีฐานะน้อยหน่อยเป็นครอบครัวที่มียศถาบรรดาศักดิ์ด้อยบ้างก็ตามก็จะมีความอบอุ่นมีความสุขไปได้ศีลข้อที่สี่แม้การพูดจาก็เช่นกันถ้าไม่มีขอบเขตปล่อยให้ความคึกขนองมาครอบงำแล้วพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดพูดโป้ปดมดเท็จที่สุดคำพูดคำจาของเราก็เป็นที่รังเกียจขยะแขยงของบุคคลผู้อื่นแล้วจะไปพูดมันก่อเกิดประโยชน์มาได้อย่างไรถ้าเราพากันควบคุมวาจาของเราพูดอยู่ในขอบในเขตพูดด้วยปิยวาจาพูดด้วยคำสัตย์คำจริงพูดด้วยเหตุด้วยผลด้วยอัตด้วยธรรมที่สุดคำพูดคำจาเราก็เป็นที่ยกย่องชื่นชมยินดีของผู้ฟังเราจะพูดให้ก่อเกิดเป็นประโยชน์มันก็เกิดขึ้นนี่คุณค่าของศีลข้อที่สี่ก็เป็นการเชิดหน้าชูตาเชิดเกียรติยศของพวกเราแล้วเอาศีลข้อที่ห้าการที่ไปทำลายสตินั้นเรามาพิจารณาดูว่ามันมีส่วนใดดีบ้างการรักษาสติก็เป็นรักษาได้ด้วยโดยยากอยู่แล้วการไปทำลายสติด้วยการเสพสิ่งมึนเมาทั้งหลายให้สติมันเสียไปเลยแล้วคนเรานั้นที่ยังอยู่เป็นคนดีคนดีได้นั่นก็เพราะความมีสติยังมีความยับยั้งแต่ถ้าไม่มีสติแล้ว
มันก็คนดิบๆนั่นเองเหมือนสัตว์มาที่ไม่ได้รับการอบรมมันจะไปขบขัดอย่างไรมันก็ไปตามเรื่องตามราวของมันที่เรายังพอเป็นผู้เป็นคนบ้างก็เพราะความมีสติรู้สั่งสิ่งใดควรไม่ควรยังไประงับยับยั้งมันได้แล้วกับกายมาทำลายสติด้วยการเสพสิ่งมึนเมานั่นน่ะมาพิจารณาดูว่ามันมีประโยชน์คุณค่าอะไรความไม่มีสติแล้วมันกลับกลายมาเป็นคนชั่วช้าลามกได้อย่างคาดไม่ถึงแม้เราจะเป็นคนดิบคนดีมาขนาดไหนก็ตามแต่ขาดสติแล้วไปทำด้วยความด้วยไปหาความชั่วด้วยความขาดสติแล้วไอ้ความดีความดีของเราแม้เราจะประกอบมามากมายไก่กองมาลายสาบสูญไปสิ้นเพราะมันเป็นปกติของคนอยู่อย่างนั้นแล้วมักจะเห็นแต่ไอ้ความชั่วง่ายที่สุดเปรียบประดุจเหมือนเสื้อผ้าของพวกเราจะซักมันสะอาดสะอ้านมาขนาดไหนก็ตามลองเอาความสกปรกใส่เข้าไปสักนิดหน่อยดูสิเราจะมีความรู้สึกรังเกียจขยะแขยงว่าเสื้อผ้าของฉันสกปรกแล้วทั้งที่ความสะอาดมันยังมีอยู่มากมายไก่กองแต่เราจะไม่เห็นคนอื่นจะไม่เห็นแต่ความสกปรกที่มันปะปนเข้ามานิดเดียวเท่านั้นแหละความดีความชั่วของคนก็เช่นกันเราจะทำคุณงามความดีเป็นคนดีมาขนาดไหนก็ตามแต่กลายเป็นคนชั่วเป็นชั่วแพ็กตาเดียวด้วยความขาดสติเท่านั้นไอ้ความดีที่มีมาม่าไม่ไก่กองสาบสูญหมดเหลือแต่ความน่าขยะแขยงทั้งสิ้นแล้วนี่เรามาทำลายตัวของเราเองด้วยการเสพสิ่งมึนเมาซึ่งมันก็ทำลายทรัพย์ของเราแล้วทำลายสุขภาพร่างกายของเราแล้วทำลายเกียรติยศชื่อเสียงของเราแล้วทำลายความน่าเชื่อถือในวงตระกูลของเราแล้วมาทำลายตัวของเราเองนั้นทำลายความดีคุณงามความดีของเราเองมันมีส่วนใดดีในการเสพสิ่งมึนเมามาพิจารณาดูแม้ลักษณะอาการของคนเมานั้นมันก็ไม่มีอะไรแตกต่างไปจากคนบ้าก็ลักษณะอันเดียวกันนั่นเองแต่ถ้ามาพิจารณาโดยความเป็นธรรมแล้วเราก็ยังว่าคนบ้านั้นมีคุณค่าเหนือยิ่งกว่าคนเมาซะอีกเพราะพวกเราหรือใครก็ตามไปเห็นคนบ้าเรายังมีความเมตตาสงสารพอจะช่วยเหลือได้เรายังอยากจะช่วยเหลือแล้วใครไปเห็นคนเมามีเขาใครก็เมตตาสงสารไหมมีแต่เขาหมั่นไส้เขาเท่านั้นเองและหากแม้เราเป็นคนเมาเองลูกหลานเราเป็นคนเมาพ่อแม่เราเป็นคนเมาเราจะเอาหน้าตาไปไว้ที่ไหนเพียงกันพิจารณาน้อมเข้ามาพิจารณาดูเป็นเรื่องของตัวเราเองแล้วเราจะเห็นคุณค่าของความมีศีลแต่ตราบใดที่เรายังไม่น้อมเข้ามาโอปนิโกน้อมเข้ามาที่ตัวเราเองแล้วเราก็ยังพอรูปคำไปอย่างนั้นแหละไปว่าปานาติปาตาอธินาก็ว่าไปตามนกแก้วนกขุนทองเปล่าไปการจะเห็นคุณค่ามันต้องโอปนิโกน้อมเข้ามาพิจารณาดูตามเหตุตามผลดังที่กล่าวมานั้นเมื่อเราเห็นเหตุเห็นผลแล้วการปฏิบัติการรักษาศีลนั้นเป็นของไม่ยากเมื่อการรักษาศีลเราจะรักษาศีลในระดับใดก็ตามศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ก็ล้วนแต่มีจุดหมายปลายทางอันเดียวกันว่าสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาถึงที่สุดก็สีเลนะวิพุติงยันตินั่นมันล้วนแต่ปูเป็นพื้นฐานเบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุดคือพระนิพพานถ้าพวกเราขาดศีลเป็นเบื้องต้นแล้วเราจะไปวิ่งหาทำหาพระนิพพานที่ไหนเปรียบประดุจเหมือนชาวนาถ้าเบื้องต้นขาดจากการไถนาเสร็จแล้วมันมีความแข็งกระด้างรกรุงรังไปด้วยวัชพืชแล้วจะไปปักดำอย่างไรให้มันเจริญงอกงามพวกเราเมื่อจิตใจมีแต่ปริโภคความรัศมีระสายในความเป็นอยู่ในความอยู่ในหมู่ในคณะในครอบครัวเดือดร้อนยุ่งเหยิงวุ่นวายไปอยู่ตลอดเวลาจิตใจมีแต่ความขุ่นมัวมีความเศร้าหมองจะไปภาวนาจนตายมันก็ไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมพวกเราอย่ามองข้ามหญ้าปากคอกงัวเนี่ยพอเปิดคอกออกมาเนี่ยมันไม่ได้มองหญ้าที่ปากคอกมันมองนู่นแต่หญ้าในทุ่งพอมองหญ้าในทุ่งมันวิ่งไปออกข้ามหญ้าปากคอกไปหาหญ้าในทุ่งไปผลที่สุดไปถึงกลางทางเล่าร้อนขาดน้ำขาดท่าไปไม่ถึงกลางทุ่งนอนอยู่กลางทางหญ้าปากคอกก็ไม่ได้กินหญ้ากลางทุ่งก็ไม่ได้กินพวกเราชาวพุทธก็เช่นกันมองผ่านไปบอกว่าธรรมะทั้งหลายต้องเกิดขึ้นกับการมาหลับหูหลับตามาทุ่มเทลงไปหลับหูหลับตาเอาพุทโธพุทโธเดี๋ยวพระนิพพานมันเกิดขึ้นแต่ความเป็นอยู่ตั้งแต่เบื้องต้นแล้ว
เราไม่พากันพิจารณาตัวตาดูตัวของเราเองพาก็เดินข้ามไปหมดกลับไปบ้านก็มีแต่การทะเลาะเบาะแว้งมีแต่การว่ากล่าวมีแต่ความเดือดวุ่นวายยุ่งเหยิงวุ่นวายพอกลับมาวัดก็พอเบิกบานสักครู่หนึ่งกลับไปบ้านเจอหน้าผัวเมียเจอหน้าลูกหลานเจอหน้าในกระทบกระแทกกันอันนู้นอันนี้แล้วมันจะมีอะไรในหลักธรรมทั้งหลายเพราะนั้นเราต้องปูพื้นฐานในเบื้องต้นขึ้นมาด้วยความอดกั้นต่อกิเลสให้รู้จักควบคุมกายวาจาของเราอยู่ในขอบในเขตเมื่อเราควบคุมอย่างนี้แล้วจิตใจของเราจะไม่มีปริโภทความกังวลในความอยู่ร่วมกันความอยู่ร่วมของเราจะมีแต่ความเบิกบานความสะดวกสบายความผ่องใสความสุขความร่มเย็นแน่นอนเอาจากนั้นเมื่อการอยู่ร่วมของเราไม่มีปริโภทแล้วเราก็พากันมาชำระฝากน้ำทั้งหลายชำระความลุงลังทั้งหลายที่มันลกลุงลังอยู่ภายในจิตในใจของเรามันลกลุงลังไปด้วยอะไรลกลุงลังไปด้วยอารมณ์เรื่องราวความต่างๆที่สัมผัสรับรู้ได้ด้วยจิตไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เรื่องราวน่ายินดีหรือน่าอินไลล้วนแต่ลุงลังอยู่ภายในจิตในใจของพวกเรานั่นมันเกิดมาจากไหนมันเกิดมาจากตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราที่สัมผัสกับรูปเสียงกลิ่นรสออกมาเป็นความนึกคิดปรุงแต่งนึกคิดปรุงแต่งออกไปก็เป็นเรื่องเป็นราวจิตก็ไปยึดเอาเรื่องราวอันนั้นเป็นเราเป็นเขาเราต้องการอันนั้นเราไม่ต้องการอันนี้ก็เลยลกลุงลังอยู่ภายในจิตในใจให้กุ้มใจเศร้าโศกเสียใจครับแค้นใจยุ่งเหยิงวุ่นวายบางคนก็เป็นบ้าไปเลยครับพี่นั่นแหละมันยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ตลอดเวลามีเงินมีทองขนาดไหนก็ตามมียศถาบรรดาศักดิ์เต็มบ่าไหลก็ตามมีบริษัทบริวารแวดล้อมขนาดไหนก็ตามมีผัวเมียมีลูกมีหลานพร้อมเพียงก็ตามถ้าจิตใจมีแต่ความกุ้มอกกุ้มใจเศร้าหมองขุ่นมัวเดือดร้อนทับถมไปด้วยอารมณ์เรื่องราวหาความสุขไม่เจอเพราะนั้นต้องมาพากันมาชำระจิตใจของตัวเองอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่น่ายินดีหรือน่ายินร้ายก็ล้วนแต่ก่อกวนจิตก่อกวนใจของเราทั้งสิ้นแหละอารมณ์น่ายินดีพอเกิดขึ้นมาน่ายินดีรักยินดีชอบใจพอใจทั้งหลายก็เพลิดเพลินยินดีเพลิดเพลินชื่นชมอยู่ไอ้เรื่องราวอันนั้นพอเรื่องราวอันนั้นมาแปรเปลี่ยนไปตามหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดความกุ้มอกกุ้มใจเศร้าโศกเสียใจอีกแล้วเดือดร้อนเข้ามาทับถมจิตใจอีกถ้าเป็นอารมณ์เรื่องราวที่น่ายินร้ายก็ไปกักแค้นใจไปผลักดันไปกุ้มอกกุ้มใจไปไม่ยินดีไม่ปรารถนาผลักดันออกไปต่อต้านออกไปผลที่สุดก็ล้วนแต่เดือดร้อนล้วนแต่ฝัดแฝงล้วนแต่ฟุ้งซ่านตลอดทั้งหน้ายินดีและหน้ายินร้ายไม่มีอะไรที่มาขัดเกลาจิตใจดวงนี้ให้ใสสะอาดปราศจากกองทุกข์เลยเพราะนั้นสิ่งที่จะมาขัดเกลาจิตใจดวงนี้ได้ก็ขัดเกลาเบื้องต้นขัดเกลาชำระความลุกลุงลังด้วยอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นเจอจืดจางเบาบางจนกระทั่งถึงนิ่งสงบลงไปด้วยสมาธิสมาธิเมื่อเกิดขึ้นมาภายในจิตในใจเป็นสมาธิมีความตั้งมั่นหนักแน่นแล้วจิตใจจะไม่เอ็นเอียงไปกับอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นมันจะน่ายินดีหรือน่ายินร้ายก็ตามจิตดวงนี้จะมีแต่ความตั้งมั่นไม่เอียงไปทั้งหน้ายินดีไม่เอียงไปทั้งหน้ายินร้ายจิตก็มีความตั้งมั่นเป็นปกตินั่นแล้วอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายจะมาก่อกวนจิตก่อกวนใจได้อย่างไรเพราะนั้นเบื้องต้นสมาธิจะเป็นความสำคัญอย่างยิ่งของผู้ที่กล้าเข้าไปหาหลักธรรมสมาธิจะเกิดขึ้นมาได้เพราะจิตนั้นมีความสงบจิตจะมีความสงบได้ก็เพราะจิตมีหลักยึดถ้าจิตไม่มีหลักยึดแล้วจิตก็ต้องเล่ร่อนไปกับความนึกคิดปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลานับตั้งแต่ตื่นนอนมารู้สึกตัวมาก็คิดปรุงไปตามอดีตอนาคตคิดไปปรุงไปตามเรื่องราวน่ายินดีน่ายินร้ายคิดไปจนทางถึงหลับบางคนหลับแล้วยังไม่หยุดคิดยังไปฝันเอาต่างๆฝันนู่นฝันนี่ไปตื่นขึ้นมาทั้งคืนเมื่อคืนเราหลับมั่งหรือเปล่ายังสงสัยว่าตัวเองหลับมั่งหรือเปล่าก็เพราะมีแต่ความคิดปรุงแต่งฟุ้งซ่านครอบงำอยู่ตลอดเวลาอารมณ์เรื่องราวก็ไหลเข้ามาทับถมจิตใจแล้วเราจะไปหาความสงบสุขหาสมาธิขึ้นมาได้อย่างไรเพราะนั้นจิตนั้นจะมีความสงบได้จิตก็ต้องมีหลักยึดไว้เพราะจิตมันอยู่เองเฉยๆของตัวเฉพาะตัวของมันเองไม่ได้
เราจึงจำเป็นจะต้องสร้างหลักยึดมาให้จิตเราจะสร้างหลักยึดเราจะเอาบทธรรมใดมาให้จิตมันยึดไว้เราเจ้าชายสิทธัตถะนั้นท่านเอาอานาปานสติท่านเอาลมหายใจเข้าหายใจออกมาเป็นหลักยึดของจิตหายใจเข้าจิตจดจ่อจ้องอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกจิตจดจ่อจ้องอยู่กับลมหายใจออกลมหายใจที่สัมผัสรับรู้อยู่ในจุดไหนในสารพางร่างกายนั้นจิตจ้องลงไปในจุดนั้นมีสติกำกับไว้ไม่ให้เคลื่อนย้ายออกไปจากจุดนั้นจ้องอยู่รู้อยู่เฉพาะลมหายใจเข้าหายใจออกนี่คือเจ้าชายสิทธัตถะจากนั้นมาท่านก็ได้อาศัยลมหายใจเข้าออกนี้เป็นเบื้องต้นจนกระทั่งตรัสรู้ได้ในวันเพ็ญเดือน6นั้นเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ได้นำธรรมทั้งหลายมาเปิดเผยมาแจกแจงต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยความเฉลียวฉลาดของพระองค์พระองค์ก็เห็นวิธีการต่างๆที่ปีกย่อยปีกแวะปีกย่อยออกไปแตกแขนงออกไปพระองค์จึงสอนไว้จึงกล่าวไว้ถึงว่ากรรมฐาน40มันแตกแขนงออกไปมากมายไกลกองเพราะฉะนั้นเราจะจับบทธรรมใดก็ได้มันไม่จำเป็นจะต้องมาเอาเหมือนท่านองค์นั้นเหมือนท่านองค์นี้ท่านองค์ใดก็ตามที่ท่านประพฤติปฏิบัติท่านก็ประพฤติปฏิบัติตามธรรมแต่ว่าธรรมนั้นให้ถูกจริตนิสัยของตัวเองคำว่าถูกจริตนิสัยของตนเองแล้วนั้นเป็นอย่างไรถูกจริตนิสัยของเราก็คือเมื่อเรายกบทธรรมใดขึ้นมากำกับจิตนั้นเรามีความรู้สึกสบายรู้สึกชัดเจนรู้สึกสะดวกคล่องแคล่วในบทธรรมนั้นนั่นแสดงว่าบทธรรมนั้นถูกจริตนิสัยของเราให้เรามุ่งเน้นลงไปในบทธรรมนั้นแต่ถ้าบทธรรมใดแม้นคนอื่นก็จะมาปฏิบัติมากมายไก่กองแต่เมื่อเราจับมามันขัดข้องมันขาดเขินมันไม่สะดวกไม่สบายจิตใจมีแต่ความฝัดแฝงจิตใจมีแต่ความขาดเขินอยู่ตลอดเวลาแล้วยังตันทุลังไปอย่างนั้นแล้วจะไปหาความสุขมาจากไหนเหมือนกับตู้ยาทั้งตู้ยาทั้งตู้มันดีหมดแต่ว่ายาเม็ดไหนมันถูกโรคของเราเราปวดหัวยาพาราเซตามอลเนี่ยมันถูกโรคเรากินพาราเซตามอลหายแต่แล้วเราจะไปเน้นให้คนอื่นก็กินพาราเซตามอลอยู่ตลอดทั้งที่คนนั้นก็ท้องผูกแต่ดันทุลังให้กินแต่พาราเซตามอลอยู่พอกินพาราเซตามอลเท่าไหร่ก็ไม่หายท้องผูกสักทีหนึ่งแล้วจะไปว่ายามันไม่ดีได้อย่างไรก็ว่าตัวเองน่ะมันโง่เพราะฉะนั้นจึงให้พากันพิจารณาอย่างนั้นพิจารณาโดยกลางๆธรรมะของพระพุทธเจ้าดีทุกบททุกบาทแต่บทใดธรรมใดถูกจริตนิสัยของเราองค์หลวงปู่มั่นนั้นซึ่งเป็นบูรพาจารย์ในหมู่พระกรรมฐานเราทั่วไปท่านบอกว่าท่านกำหนดอานาปานสติเป็นเบื้องต้นกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกเป็นอารมณ์เมื่อลมสัมผัสในจุดไหนกระทบในจุดไหนที่มีความรู้สึกชัดเจนที่สุดเช่นว่ามันกระทบอยู่ที่ปลายจมูกอยู่ที่ลิ้นปากท่านจ้องลงไปในจุดนั้นไม่ให้เคลื่อนย้ายออกไปจากจุดนั้นท่านจ้องเพ่งลงไปในจุดนั้นในความรู้สึกของลมเข้าลมออกท่านบอกว่ากำหนดไปบางทีมันเบาบางความรู้สึกมันจางออกจางไปมันกำหนดยากมันเผลอง่ายท่านบอกว่าสำทับไปด้วยคำบริกรรมพร้อมมันรู้สึกแน่นเข้ามีความรู้สึกชัดเจนขึ้นท่านก็เลยกำกับไปด้วยคำบริกรรมว่าพุทโธหายใจเข้านึกในใจว่าพุทหายใจนึกในใจว่าโธหายใจเข้ายาวเท่าไหร่พุทยาวเท่านั้นหายใจออกยาวเท่าไหร่โธยาวเท่านั้นกำหนดจดจ่อลงไปเหมือนกับการหายใจอานาปานสตินั่นแหละแต่มีคำว่าพุทโธกำกับไปด้วยลมหายใจสัมผัสอยู่ที่ปลายจมูกกำหนดความรู้สึกจดจ่อลงไปที่ปลายจมูกโดยมีความระมัดระวังกำกับไว้พุทโธอยู่ที่ปลายจมูกจ้องแน่วแน่อยู่อย่างนั้นท่านบอกว่ามันมีความรู้สึกชัดเจนรู้สึกหนักแน่นในความรู้สึกของตนเองมากขึ้นกว่าการกำหนดลมหายใจเข้าออกเฉยๆท่านเลยกำหนดอันนี้มาเป็นอารมณ์จิตของท่านก็หยั่งเข้าสู่ความสงบเป็นสมาธิอย่างแท้จริง
จากนั้นท่านก็มาสอนสานุสิทธิ์ของท่านสานุสิทธิ์ในหมู่กรรมฐานทั้งหลายก็มุ่งในการประพฤติปฏิบัติกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกมาเป็นอารมณ์กำกับด้วยพุทโธมาเป็นอารมณ์ก็ปรากฏว่าสัมผัสผลกันมากมายไก่กองแต่ก็มีบางท่านกำหนดอย่างนั้นแล้วท่านบอกมันรู้สึกว่ามันเยือกเย็นไปทำให้มันสบายเกินไปสบายเกินไปมันก็เลยเพลินไปหลับในง่ายท่านบอกว่าถ้ารู้เอาแต่คำบริกรรมว่าพุทโธอย่างเดียวท่านรู้สึกว่ามันกระตุ้นตื่นตัวดีท่านก็เลยกำหนดเอาแต่พุทโธพุทโธพุทโธรู้สึกมันเป็นความคล่องแคล่วกำหนดเอาพุทโธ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 มาเป็นอารมณ์เมื่อกำหนดพุทโธด้วยความระมัดระวังจ้องอยู่ในความรู้สึกว่าพุทโธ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 ขนาดนี้มันยังเผลอปีกแวะไปนู่นไปนี่ได้ท่านกำหนดพุทโธมันทีเข้าเร็วเข้าจนไม่มีช่องออกจนกระทั่งเหลือคำเดียวก็ได้เหลือคำเดียวหรือเหลือพุทหรือเหลือโทคำเดียวก็ได้ขอให้ถูกจริตนิสัยคือมีความคล่องแคล่วชัดเจนสะดวกต่อการกระทำของตัวเองแล้วกำหนดอย่างไรถูกหมดไม่มีผิดเหมือนคนไปจับช้างจับหูช้างมันก็ถูกช้างจับขาช้างก็ถูกช้างจับหางช้างก็ถูกช้างจับงวงช้างจับงาช้างถูกช้างหมดแต่ถ้าไอ้คนตาบอดมันไปจับช้างมันก็ไปเถียงนั่งเถียงกันแหละจับหูช้างว่าช้างมันบางแบนจับหางช้างกับช้างมันเรียวๆจับขาช้างกับช้างมันทู่ๆคนที่สุดเลยนั่งเถียงกันกรรมฐานบางท่านบางคนก็นั่งเถียงกันอาจารย์ฉันเธอสอนอย่างนั้นอาจารย์ฉันสอนอย่างนี้อาจารย์ฉันสอนถูกอาจารย์เธอสอนไม่ถูกผลที่สุดเลยไปหลายอาจารย์อะไรมันถูกกันแน่ธรรมะธรรมของพระเจ้ามันถูกทุกธรรมนั่นแหละถ้าทำไปจริงๆกำหนดลงไปจริงๆเอาอารมณ์จริงๆบอกว่าวิธีการอย่างนี้แหละจะนำพาเราไปถึงความสงบเรากำหนดเช่นว่าเรากำหนดเอาพุทโธมาเป็นอารมณ์ให้ตั้งความเชื่อมั่นลงไปว่าพุทโธนี้จะเป็นทำนำเราไปสู่ความสงบจุดหมายปลายทางของเราคือความสงบเมื่อเรามุ่งเน้นเชื่อมั่นตั้งความมั่นคงลงไปอย่างนี้แล้วมีสิ่งใดแปลกปลอมมาในความสึกของเรานอกออกไปจากพุทโธแล้วเราจะไม่ใส่ใจให้ความสำคัญทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นอะไรเป็นความปรุงคิดนึกปรุงแต่งอะไรก็ตามเถอะเราจะไม่ให้ความสำคัญมันทั้งนั้นเมื่อเราไม่ให้ความสำคัญมันสิ่งเหล่านั้นก็เป็นไปโดยธรรมชาติของเขามีเกิดขึ้นก็มีดับไปมันไม่มีสิ่งใดในโลกนี้เกิดแล้วไม่ดับเพราะนั้นทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องมีดับมันไม่มีอะไรเกิดแล้วไม่ดับก็เมื่อมันเกิดขึ้นมาเองได้มันก็ต้องดับมันขึ้นมาเองได้ฉันมานั่งอยู่ขณะนี้ฉันมาเดินอยู่ในขณะนี้ฉันเดินฉันไม่ได้ไปหาไอ้รูปไม่ได้ไปหาเสียงไม่ได้หาเรื่องราวอันนู้นไม่ได้หาเรื่องราวอันนี้แต่ฉันไปหาความสงบเพราะนั้นนอกจากพุทโธแล้วฉันไม่สนใจเมื่อไม่สนใจสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นมาสัมผัสในอะไรเราก็มันก็ดับไปแต่ถ้าพวกเราไปให้ความสำคัญเขาแล้วจิตมันไม่อยู่กับพุทโธมันไปอยู่กับไอ้ความนึกคิดปรุงแต่งความฟุ้งซ่านเลยอยู่ในเรื่องราวอันนั้นอยู่ในเรื่องราวอันนี้อยู่ในรูปที่ผลที่สุดเกิดเป็นความฟุ้งซ่านยิ่งไม่ต้องการเลยเกิดเป็นความหงุดหงิดรำคาญอุทธัจจกุจจะครอบงำจิตเราภาวนาแทนจะมีความสงบมีความเบามีความสบายกลับกลายมีแต่ความหงุดหงิดมีแต่ความขุ่นมัวมีแต่ความฟุ้งซ่านก็เพราะการปฏิบัติของเราปฏิบัติไม่ถูกทำถ้าถูกทำแล้วมันต้องร่มเย็นไปเรื่อยจนถึงความสงบเราไม่ได้ปฏิบัติทำเพื่อความฟุ้งซ่านหงุดหงิดรำคาญนี่ก็เมื่อเราปฏิบัติแล้วไม่ฟุ้งซ่านหงุดหงิดรำคาญก็แสดงว่าเราปฏิบัติถูกผิดก็ต้องมาตรวจตาดูการปฏิบัติของเราก็เพราะเราไปให้ความสำคัญในอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายที่แปลกปลอมเข้ามาในขณะที่เราภาวนาสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเขามีอยู่โดยธรรมชาติของเขามีเกิดมีดับเราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวเขากำหนดลงไปอยู่ในพุทโธอย่างเดียวด้วยความระมัดระวังจากนั้นความระมัดระวังนับวันที่เราประพฤติปฏิบัติเข้าไปเรื่อยมันก็ดีมีความแนบแน่นขึ้นมาเรื่อยแนบแน่นขึ้นมาเท่าไหร่ความพังเผลอมันก็น้อยลงจนกระทั่งแนบสนิทเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับจิตมีปกติที่ระมัดระวังจากนั้นภาวนาคราวใดเดินจงกรมคราวใดจะไม่มีคำว่าเผลออีกต่อไปจะนั่งภาวนาอยู่เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงจะมีแต่แน่วแน่ลงไปอย่างเดียวอยู่ในอารมณ์อันเดียว
จะไม่มีคำว่าเผลออีกต่อไปเมื่อไม่มีคำว่าเผลอแล้วจิตมันก็อยู่ในอารมณ์อันเดียวมันภาวนามีความต่อเนื่องบริกรรมมีความต่อเนื่องจิตก็ละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปไอ้ความละเอียดของจิตมันก็มีความร่มเย็นความเบิกบานผ่องใสเข้ามาหล่อเลี้ยงจิตหล่อเลี้ยงใจแทนที่อารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายแล้วนี่การภาวนาของเราเริ่มเห็นผลเริ่มสัมผัสผลว่าการภาวนานี้มันทำให้เกิดเป็นความเบิกบานความผ่องใสความร่มเย็นจริงแต่ก่อนแต่ไกลนับตั้งแต่ฉันรู้เดียงสามาฉันปรารถนาความร่มเย็นความสุขฉันวิ่งเต้นขวนขวายแสวงหาอยากได้อันนั้นคาดหมายว่ามีอันนั้นแล้วจะมีความสุขมียศถาบรรดาศักดิ์จะมีความสุขมีวิชาความรู้จะมีความสุขมีเงินมีทองจะมีความสุขมีผัวมีเมียจะมีความสุขมีบ้านมีเรือมีลูกเสือไร่นาจะมีความสุขมีสิ่งนั้นมีสิ่งนี้มีความสุขเราก็พากันทุรนดิ้นรนทุรายแสวงหาขวนขวายมาผลที่สุดเราก็มีสิ่งในที่เราปรารถนาที่เราตั้งความปรารถนาไว้แม้การได้มาของเราการมีของเราไม่เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศของหมู่คณะก็ตามแต่ก็ไม่เป็นเบอร์สุดท้ายแล้วเรามาตรวจตาดูสุขขนาดไหนแต่มณบัดนี้พอจิตหยุดดิ้นรนทะเยอทะยานทั้งหลายเหล่านั้นเห็นชัดเจนจิตอยู่กับบทธรรมอยู่กับบทธรรมแล้วหยุดวางจากความดิ้นรนทะเยอทะยานแล้วเห็นชัดเจนแล้วโอ้ความสุขมันอยู่ตรงนี้มันมีความเบิกบานมีความผ่องใสเมื่อเห็นผลอย่างนั้นแล้วฉันทะเกิดขึ้นแล้วฉันทะความพอใจเมื่อความพอใจฉันทะมีอยู่ในบุคคลผู้ใดแล้วการประพฤติปฏิบัติแม้จะอุกิจขนาดไหนก็ตามคนอื่นก็จะมองเป็นความยากเป็นความลำบากความทุกข์แสนเข็ญขนาดไหนก็ตามแต่ผู้นั้นจะไม่ให้ความหมายอันนั้นเลยว่าเป็นความทุกข์ความยากความลำบากมีแต่ความพอใจที่จะปฏิบัติเหมือนกับเราไปเห็นไหมแบบคนที่เขามีความพอใจที่ไปร้องรำทำเพลงเต้นแรงติ่งกาสนุกสนานเขาไปร้องรำทำเพลงเต้นแรงติ่งกาสนุกสนานอยู่ทั้งคืนไม่ได้หลับได้นอนเลยเขาไม่ได้คาดหมายเลยนะเขาไม่ได้ให้ความหมายเลยว่าเมื่อคืนที่เขาไปร้องรำทำเพลงเต้นเล่นแต่งกาสนุกสนานกินเหล้าเมายาอยู่ทั้งคืนนั้นเป็นความยากเป็นความลำบากไม่ได้หลับไม่ได้นอนทั้งคืนแต่เขามีแต่โอ้คืนเนี่ยแบบมันสว่างเร็วเหลือเกินนั่นมาพิจารณาดูเพราะเขามีฉันทะความพอใจนั่นเองพวกเราผู้ปฏิบัติธรรมก็เช่นกันเมื่อเราปฏิบัติธรรมจิตเข้าไปสัมผัสกับผลแห่งการปฏิบัติแล้วมันมีฉันทะเกิดขึ้นจะปฏิบัตินั่งกันทั้งคืนก็ไม่ได้ความทุกข์ยากลำบากอะไรเลยเพราะมันมีฉันทะจากนั้นความมุ่งมั่นในการประพฤติปฏิบัติมันก็มีหนักแน่นมั่นคงขึ้นจิตละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปถึงที่สุดแล้วจิตก็รวมเข้าสู่ความสงบเมื่อจิตรวมเข้าสู่ความสงบอย่างอิ่มพอของจิตถอนออกมาจากความสงบนั้นแล้วนั่นแหละจิตนั้นจะมีแต่ความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงที่เราเรียกกันว่าสมาธิเพราะนั้นสมาธิจะมีขึ้นสมาธิจะเกิดขึ้นมาเพราะจิตมันรวมเข้าสู่ความสงบอิ่มพอของจิตแล้วถอนออกมาจากความสงบนั้นจิตนั้นจึงเป็นสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิมีสมาธิเป็นตัวหนุนแล้วจึงพร้อมต่อการทำงานของจิตก็คือปัญญาออกไปขี้คายพิจารณาลงไปสิ่งใดที่ยังคล้องคาอยู่ที่มาปิดบังปัญญาเรามาแต่ไหนแต่ไรให้เราพากันยินดีพอใจนับตั้งแต่คำว่าอัตตาตัวตนนั่นแหละพอมีตัวเรามันก็มีของเราพอมีของเราก็ตั้งความปรารถนาในตัวเราในของเราว่าเราต้องการให้เป็นอย่างนั้นในก็ต้องการให้เป็นอย่างนี้แต่พอมันไม่เป็นไปดังที่เราต้องการเราก็ทุกข์เพราะมันไม่เป็นไปดังที่เราต้องการไม่ใช่สิ่งนั้นเป็นทุกข์เช่นว่าความเจ็บความแก่ความตายเรามาพิจารณาดูว่ามันทุกข์หรือไม่เวลาคนอื่นนั่นก็เจ็บควนคางอยู่กลางถนนขาแข้งขาดหัวบี้หัวแบนอยู่กลางถนนเราทั้งเห็นทั้งได้ยินได้ฟังได้ยินรับข่าวสารเราไม่เห็นไปทุกข์เลยแต่เวลาคนนอนอยู่กลางถนนบิดเบี้ยวคนคางขาแข้งขาดอยู่กลางถนนเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่เป็นสามีภรรยาเราโอ้ยมือไม้สั่นจะทำอะไรไม่ถูกนั่นทุกข์ไหมมันทุกข์เพราะอุปทานความยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นเราเป็นของเราจึงตั้งความปรารถนาในเราในของเราว่าเราไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้นต้องการมันเป็นอย่างนี้พอมันไม่เป็นไปดังที่เราปรารถนาเราก็ทุกข์มันทุกข์เพราะมันไม่เป็นไปดังที่เราปรารถนา
แต่คนอื่นเราไม่ได้ไปยึดมันเป็นอะไรไม่เห็นเราทุกข์ถ้าว่าความเจ็บอย่างนั้นเป็นทุกข์คนอื่นเจ็บเราก็ต้องทุกข์แต่ทำไมคนอื่นเจ็บเราไม่ทุกข์เพราะนั้นความแก่ความเจ็บความตายมันไม่ใช่ทุกข์แต่มันเป็นเช่นนั้นเองเป็นมาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เรายังไม่เกิดมาแล้วมันก็มีแต่ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเราเกิดมามันก็มีความแก่ความเจ็บความตายเราตายจากโลกไปนี้แล้วมันก็มีความแก่ความเจ็บความตายอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันเป็นธรรมดาของโลกมันเป็นเช่นนั้นเองมันไม่ใช่กองทุกข์กองทุกข์ก็เพราะจิตตัวนี้แหละไปยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปทานความยึดมั่นถือมั่นด้วยโมหะความลุ่มหลงโมหะความลุ่มหลงก็เพราะอวิชชามันครอบงำไว้เราจึงต้องเบิกงานออกเปิดไอ้โมหะความลุ่มหลงออกเปิดด้วยอะไรเปิดด้วยปัญญามันพิจารณาขี้คายไปนับตั้งแต่ธาตุขันธ์ร่างกายของเรานี่แหละที่เราว่าอัตตาตัวเราอะไรมันเป็นตัวเราเบิกมันออกเพียงแต่หนังบางๆห่อหุ้มไว้นี่แหละเอาที่เราเสกสรรปั้นแต่งมันเป็นยังไงกองนี้แหละนับตั้งแต่เช้าขึ้นมาตื่นขึ้นมาก็พากันไปขัดสีฉวีวันแต่งเนื้อแต่งตัวปะแป้งทาคิ้วทาปากทาไม่เท่าไหร่ก็ทามันก็ไปเถอะสิ่งที่ไหลเข้าไหลออกมันปฏิกูลหรือไม่กินอ้าปากออกมาจมูกจะหักมองไปส่วนไหนก็ตามมันก็คอยจะปิ้นป้อนออกมาด้วยความน่าขยะแขยงด้วยความน่ารังเกียจแล้วถ้าเราไม่ไปชำระไม่ไปสะสางไม่ไปตกแต่งดูมันจะปฏิกูลขนาดไหนพิจารณาดูนี่ขนาดความยังตกแต่งมันนะแล้วความแปรเปลี่ยนไปมันจะแปรเปลี่ยนไปไหนแปรเปลี่ยนไปในความเป็นอสุภะเอาสุพังนับวันยิ่งมากขึ้นจนกระทั่งหมดลมหายใจเข้าออกหล่อเลี้ยงไว้มันจะแปรเปลี่ยนไปสู่สภาพจริงของมันคือความอสุภะเอาสุพังขนาดไหนดวงตาที่เราเคยว่ามันใสแจ๋วแวววาวมีเสน่ห์หวานเยิ้มมันก็เริ่มขุ่นมัวขึ้นมาผลที่สุดปิ้นทะลักออกมาเลือกทะลักถลนออกมานอกตาขนาดไข่ห่างจากนั้นลิ้นที่อ่อนนุ่มที่มีริมฝีปากครอบงำไว้มันก็ขึ้นอืดบวมพองออกมาล้นทะลักออกมาจากปากไม่สามารถไปปิดบังได้ผิวหนังที่เราว่านวลผ่องมีสง่าราศีมันเริ่มเป็นกระด่างเขียวแดงบ้างเริ่มถลอกปอกเปิกมีน้ำเหลืองเลือดน้ำหนองเริ่มเอิบอาบสายกระจายทั่วสารพางร่างกายจากนั้นพองขึ้นอืดมาปีกแตกออกตับไตไส้พุงที่ถูกห่อหุ้มไว้เริ่มทะลักล้นออกมาจากหนังที่เคยห่อหุ้มไว้ล้นทะลักเกลื่อนกลออกมาเต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเป็นที่น่ายินดีพอใจของหนอนของแมลงวันเต็มอยู่ในส่วนทั่วสารพางร่างกายจากนั้นก็แตกกระจุยกระจายไปตามกาลตามเวลาธาตุดินธาตุไฟนั้นก็กระจายไปสู่ธาตุไฟแล้วธาตุลมก็กระจายไปสู่ธาตุลมเองแล้วเหลือแต่ธาตุน้ำธาตุดินที่ยังกองอยู่นี้อยู่ต่อหน้าเรานี้จากนั้นธาตุน้ำก็กระจายไปเกือแท่งไปสู่ธาตุน้ำเองมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเป็นต้นเหลือแต่ธาตุดินในส่วนแข็งที่กองกระดูกเป็นต้นจากนั้นกองกระดูกก็ผุแตกกระจุยกระจายออกไปสู่ธาตุเดิมเพราะมันคือดินรวมฟาร์มแล้วที่เราพากันว่าตัวเราของเราสวยๆงามๆน่ารักน่ายินดีน่าพอใจมันรวมฟาร์มแล้วว่ามันคือดินน้ำลมไฟมาประชุมรวมกันอยู่ชั่วระยะหนึ่งอย่างเก่งก็ไม่เกิน100 ปีจากนั้นก็อาศัยจิตดวงนี้ไปอาศัยเขาอยู่เพียงชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเองพอมาอาศัยเขาอยู่ก็ไปขี้ตู่ว่าเขาเป็นเราจากนั้นก็พอไปขี้ตู่เขาว่าเป็นเราก็ไปสมมุติว่าเขาเป็นหญิงเป็นชายเป็นนางกนางเขียวพอไปยึดว่าแบบไปสมมุติว่าเป็นนางกนางเขียวก็ยึดว่าตัวเองเป็นนางเขียวจริงๆพอเขาเรียกนางหมาก็ตาแดงเป็นนกกระปูดแล้วนั่นงั้นก็เลยเป็นบ้าไปกับสมมุตินั่นเองแล้วสุขหรือทุกข์มาพิจารณาดูเอาปัญญาเจาะเข้าไปนับวันเห็นชัดเจนมองอุปทานความยึดมั่นถือมั่นวางลงจิตก็เริ่มเป็นอิสระมากขึ้นจนกระทั่งเห็นชัดเจนว่าโอ้ยเรามาอาศัยเขาอยู่ดับก็อาศัยเขาอยู่ชั่วระยะเมื่อเรามาอาศัยอยู่เขาชั่วระยะหนึ่งเราจะเอาประโยชน์อะไรจากเขาได้ล่ะรีบเร่งขวนขวายเสียแต่บัดนี้เราก็จะได้ประโยชน์จากมันอย่างแน่นอนในขณะที่เราเอาประโยชน์จากมันเราก็จะไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนกับมัน
มากมายไก่กองอย่างคนไม่เคยพิจารณาเข้าไปเห็นความจริงของมันจากนั้นการขวนขวายแสวงหาประโยชน์จากมันนำมาเป็นเครื่องมือในการประพฤติปฏิบัตินำมาเป็นเครื่องมือในการกลัวในการแปลงกองทุกข์ให้เป็นธรรมะเข้าสู่จิตสู่ใจนับวันธรรมะไหลเข้าสู่จิตสู่ใจไหลเข้ามาจิตใจนับวันมีความเบิกบานผ่องใสเบิกบานผ่องใสมากขึ้นแม้ที่สุดจุดหมายปลายทางของเราก็เช่นพระพุทธเจ้าถึงจุดหมายปลายทางอย่างไรจุดหมายปลายทางนั้นก็จะเป็นจุดหมายปลายทางของเราเองแม้ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางนั้นดังเช่นพระพุทธเจ้าดังเช่นสงฆ์สาวกอรหันต์ก็ตามสิ่งทั้งหลายที่เราปฏิบัติไปมันก็ไม่ได้สาบสูญไปไหนแม้เราไม่ถึงจุดหมายปลายทางหามันก็สะสมรวมก็สู่จิตสู่ใจของพวกเรานั่นเองแม้การรวมของเรารวมเข้ามาเราจับต้องไม่ได้เรามองไม่เห็นด้วยตาเนื้อก็ตามแต่หากมันรวมอยู่ในจิตในใจของพวกเรานั่นเองเหมือนกับปุ๋ยน้ำที่เราใส่ลงไปโคนไม้นะเราใส่ต้นไม้ลงไปมันสาบสูญไปมันหมดไปแต่มันไม่ได้หมดไปไหนนะหากมันซ่อนอยู่ในต้นไม้นั้นซ่อนอยู่ต้นไม้นั้นพอถึงวันเวลาที่พอต่อควรต่อการแตกผลมันก็แตกผลมาให้ชื่นอกชื่นใจทันทีข้อปฏิบัติของเราทั้งหลายก็เช่นกันบุญกุศลของเราก็เช่นกันที่เราประพฤติปฏิบัติเข้าไปมันก็ดำเนินไปยกจิตยกใจพัฒนาจิตของเราขึ้นไปยกชูจิตของเราขึ้นไปเรื่อยทรงอัดทรงธรรมมากขึ้นเมื่อยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางเข้าสู่ประตูมรรคผลนิพพานแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นที่สะสมเข้าไปประพฤติปฏิบัติเข้าไปก็สะสมรวมไปเป็นสมบัติของใจที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าอริยทรัพย์ทรัพย์อันประเสริฐหรือที่ท่านกล่าวไว้ในบุพในมงคลสูตรว่าบุพเพกตบุญญาตาการได้สั่งสมบุญมาแต่ปางก่อนมันก็สะสมบุญเข้าไปสะสมเบิกบานความผ่องใสสะสมเข้าไปไอ้การสะสมบุญทั้งหลายสะสมอริยทรัพย์ทั้งหลายสะสมความเบิกบานทั้งหลายไอ้ความเบิกบานอริยทรัพย์ทั้งหลายเหล่านี้มันก็ให้ผลเราไปเรื่อยๆในการดำเนินชีวิตในตามสภาพของเราให้ผลไปเรื่อยๆเหนือยิ่งกว่าคนอื่นที่เขาไม่มีบุพเพกตบุญญาตาเป็นเครื่องสนับสนุนเราจะดำเนินชีวิตแบบปุถุชนมันก็ให้ผลเราเหนือยิ่งกว่าคนอื่นที่เขาไม่มีเพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลใดที่มีบุญเป็นเครื่องสะสมไว้แล้วบุคคลผู้นั้นมีแต่ก้าวไปสู่ความสมหวังมีแต่ก้าวไปสู่ความเจริญอย่างเดียวเท่านั้นแต่ถ้าไม่ได้สะสมไว้แล้วอยากแสนอยากก็ให้อยากไปเถอะอยากเป่าปี้แล้วทำทั้งหลายมันเป็นส่วนนามธรรมนั้นมันแตกต่างจากวัตถุเข้าของเงินทองวัตถุเข้าของเงินทองมันหยิบยื่นให้แก่กันได้แต่บุญทั้งหลายมันหยิบยื่นให้แก่กันไม่ได้เงินทองเข้าของต่างๆสามีหยิบยื่นให้แก่ภรรยาได้ภรรยาหยิบยื่นให้แก่สามีได้พ่อแม่หยิบยื่นให้แก่ลูกหลานได้ลูกหลานหยิบยื่นให้แก่พ่อแม่ได้แต่บุญแล้วหยิบยื่นให้แก่กันไม่ได้มันขึ้นอยู่กับการประพฤติปฏิบัติของแต่ละท่านแต่ละคนประพฤติปฏิบัติรวมก็สู่จิตสู่ใจเป็นบุพเพกตบุญญาตาแล้วยังไงก็ได้ผลอยู่ตลอดเวลาถ้าหากตนไม่สะสมไม่สะสมไปแล้วอยากแสนอยากก็ตามไอ้คนอื่นก็ทำแล้วตัวเองอยากได้ก็อยากไปเถอะมีแต่ความอยากแต่ที่จะได้มันไม่มีโอกาสที่จะได้หรอกเหมือนกับมีเรื่องหนึ่งที่เขาเล่าไว้ท่านเล่าไว้บอกว่ามีสามีภรรยาอยู่คู่หนึ่งสามีภรรยาคู่นี้ก็ครองคู่กันมาแต่ไหนแต่ไรมาขยันหมั่นเพียรประกอบกิจการงานอาชีพหาเลี้ยงชีวิตหากินแต่เลี้ยงชีวิตมาอย่างไรจนกระทั่งผ่านเวลาผ่านปีผ่านเดือนปีมานานนานเนมันก็ยังทุกข์ยากอดจนอยู่ตลอดเวลาส่วนสามีภรรยาคู่อื่นนั้นเขารวยเอาเขาเหลือเฟือเหลืออยู่เหลือกินตั้งหลักตั้งฐานตั้งหลักตั้งแรงเป็นเน็ตหนักแน่นหนามั่นคงแต่ไอ้สามีภรรยาคู่นี้ก็ขาดแคลนอยู่ตลอดหาเช้าไม่พอกินค่ำหาค่ำไม่พอกินเช้าที่สุดแล้วสามีก็มาโทษภรรยาก็โทษสามีต่างคนต่างโทษกันว่าก็เพราะแกแหละแกไม่ได้สะสมบุญไว้ผลที่สุดแกเลยดึงเอาบุญฉันตกต่ำไปกับแกด้วยแกไม่ได้สั่งสมไว้แกไม่ได้สร้างไว้แกก็มาดึงเอาบุญของฉันดึงเอาบุญของฉันดึงเอาวาสนาของฉันให้ตกต่ำไปกับแกด้วยต่างคนต่างโทษกันอยู่อย่างนั้นไม่ลงใจว่าใครไม่มีกันแน่ใครดึงใครตัดตกต่ำไปแน่
ผลที่สุดเมื่อไม่ลงใจกันแล้วก็มาตกลงกันมาปรึกษาตกลงกันเอาถ้าอย่างนั้นเรามาแยกกันมาเลิกกันมาแยกกันไปคนละทิศคนละทางกันแล้วกันเมื่อตกลงกันอย่างนั้นแล้วแยกกันสามีไปทางหนึ่งภรรยาไปทางหนึ่งแต่ด้วยความผูกพันที่เป็นสามีภรรยากันมาหลายปีก็ผูกพันกันมีความผูกพันกันยังไงก็เราก็อยู่ร่วมกันเป็นสามีภรรยามาหลายปีแล้วถึงจะแยกกันก็มีความผูกพันกันสัญญากันสักหน่อยนึงเมื่อเราแยกกันไปถ้าใครได้ดิบได้ดีคนหนึ่งแล้วอย่าลืมอีกคนหนึ่งนะก็ตกลงกันอย่างนั้นก็แยกกันไปต่างคนต่างไปหาเลี้ยงชีพของตัวเองนั่นแหละไอ้ภรรยาก็ไปหารับจ้างเขาทำงานหาเลี้ยงชีพตัวเองไปหารับจ้างไปหารับจ้างมาไปอยู่แล้วนะเลี้ยงชีพตัวเองไปแบบนั้นทำไปทำมารับจ้างไปมาก็รับจ้างไปถึงอยู่บ้านเศรษฐีไปอยู่ในบ้านเศรษฐีก็รับเข้ามาอยู่ในบ้านรับมาอยู่ในบ้านก็ทำงานบ้านเศรษฐีก็พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยตั้งแต่ทำงานบ้านจนกระทั่งไปถึงทำงานครัวไปเป็นแม่ครัวไปทำนู่นทำนี่อยู่ในบ้านเศรษฐีเป็นสมาชิกคนหนึ่งของบ้านเศรษฐีทำไปทำมาต่อมาดานวันมาเมียเศรษฐีตายลงซะเศรษฐีเลยรับเอามาเป็นเมียนะผลที่สุดเลยสง่าราศีของเฒ่าแก่เนี้ยจับแล้วแต่งเนื้อแต่งตัวก็เสื้อผ้าอาภรณ์กับปานี่มีทองหยองแต่งเนื้อแต่งตัวกินอยู่กับปานี่มีน้ำมีนวลเข้ามามีสง่าราศีเป็นคุณนายเศรษฐีซะแล้วก็อยู่เป็นคุณนายเศรษฐีไปไอ้ส่วนเจ้าผัวนั้นก็หารับจ้างทำงานไปก็ไม่มีใครรับเอาผลที่สุดเงินทองที่ติดเนื้อติดตัวไปก็ใช้จ่ายกินอยู่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องหมดข้าวของสิ่งของที่ติดเนื้อติดตัวไปขายกินไปหมดเหลือแต่เสื้อผ้าชุดเดียวที่ตัวเองนุ่งเมื่อหางานหาการทำไม่ได้ก็ไปขอทานเขากินแต่คนเห็นมือไม้ดีๆมาขอทานเขาก็รังเกียจตัวเองก็อดโซซัดโซเซไปบางวันก็ได้กินบ้างบางวันก็ไม่ได้กินบ้างบางวันก็กินพออิ่มไม่พออิ่มโซซัดโซเซไปอย่างนั้นไอ้กระดานวันเข้าไอ้เสื้อผ้าชุดเดียวที่นุ่งห่มเก่าค่ำค่าขาดวิ่นเป็นผ้าขี้ริ้วไอ้เนื้อตัวก็ผอมแห้งแรงน้อยเดินโซซัดโซเซมีแต่หนังหุ้มกระดูกร่างกายหน้าตาผ่ายผอมเศร้าหมองขอทานเขากินไปเลี้ยงชีวิตไปวันหนึ่งพอให้ประทังชีวิตอยู่ได้บางวันก็ไม่ได้กินบางวันก็ได้กินบางวันก็ไม่อิ่มบางวันก็อิ่มไม่อย่างนั้นนานวันเข้าไปเดินโซซัดโซเซไปอยู่อย่างนั้นวันหนึ่งบ่ายคอยไปแล้วก็ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องสักนิดเดียวหิวจนตาลายจนประคับประคองตัวไม่ไหวเดินโซซัดโซเซผ่านบ้านเศรษฐีไปไอ้เจ้าเมียเศรษฐีออกไปเห็นจำได้โอ้สามีเราเนี่ยมันผัวเราเนี่ยทำไมตกต่ำขนาดนี้เดินโซซัดโซเซมาขนาดนี้เฉลอมันทุกข์ยากอดจนขนาดนี้เฉลอแต่ไอ้สามีมันจำเมียของตัวเองไม่ได้แล้วเพราะสง่าราศีคุณนายเศรษฐีมันจับแล้วจำเมียของตัวเองไม่ได้แต่เมียมันจำผัวได้ก็เลยมานึกถึงสัญญาเก่านึกถึงสัญญาเก่าโอ้ยเนี่ยเราได้ดิบได้ดีแล้วก็ยังไงเขาก็สามีเก่าเราก็น่าจะสงเคราะห์เขาเพราะสมบัติพัสถานเราก็มากมายไก่กองก็นึกอย่างนั้นแล้วก็เลยออกมาถามเจ้าขอทานเจ้ามาหาขออะไรไอ้เจ้าขอทานก็บอกโอ้ยตั้งแต่บ่ายคอยมาจนป่านนี้ผู้ฆ่ายังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยยังไม่ได้กินอะไรเลยขออาหารให้ผู้ฆ่าได้กินประทังหิวไปหน่อยเถอะไอ้ภรรยาก็เลยว่าอย่างนั้นคอยสักครู่นึงก็เข้าไปในครัวก็ได้ฟักทองลูกบักใหญ่เลยได้ฟักทองมาก็ฟานจุกออกตักเอาไส้มันออกก็ไปดูในตู้เซฟเป็นเพชรนินจินดาทองหยองเต็มตู้เซฟอยู่มากมายไกลกองฟ้ากอบโกยเอาทองหยองเพชรนินจินดามันยัดใส่ลงไปในฟักทองยัดจนเต็มฟักทองเอาจุกปิดลงไปแบกฟักทองนั้นยกฟักทองนั้นมาให้ขอทานบอกเอาไปเพชรนินจินดาทองหยองนี่ก็พอเลี้ยงชีวิตไปตลอดชาติถึงไม่ต้องมาขอทานเขากินอีกก็ยกมาให้ขอทานตาเท่าแกไปหาที่ต้มกินเนอะไอ้ตะขอทานก็แบกฟักทองเดินไปออกไปโอ้ยตั้งแต่บ่ายคอยมาจนป่านนี้ตั้งแต่เช้าจนป่านนี้ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเดินประคับประคองตัวเองก็พอจะเป็นลมตายมาเดินแบกฟักทองลูกตักอึ้งไปอีกเดินไปนึกด่าในใจโอ้ยอีหากูจะขอข้าวมึงกินพอมาทางหิวไปชั่วเล็กๆน้อยๆตอนนั้นมึงต้องทนให้กูแบกฟักทองนี่จะเป็นจะตายอยู่อย่างนี้หลังจะหักตาย
นึกด่าอยู่ในใจมีตาชายตัดฟืนมันแบกฟืนผ่านมาเอาไอ้ตาเท่าแกยังมีลูกมีเมียเลี้ยงอยู่อีกเอาฟักทองนี่ไปเลี้ยงต้มเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแกซะไปเราปากเดียวท้องเดียวหาข้าวกินพอกำมือเดียวเท่านั้นแหละยกฟักทองไปให้อีตาชายตัดฟืนอีชายตัดฟืนเลยเอาไปต้มกินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียอยู่จนทุกวันนี้ยังไม่หมดเลยนั่นไอ้ตัวเองก็ขอทานต่อไปนั่นแหละขอทานต่อไปได้บ้างไม่ได้บ้างอิ่มบ้างหิวบ้างไปอยู่อย่างนั้นวันต่อมาก็ขอทานผ่านบ้านเศรษฐีอีกไอ้เจ้าเมียเศรษฐีมาเห็นเอาวันนั้นทองแกลูกบักใหญ่แกไม่ได้ไปกินนะโอ๊ยเปล่าแล้วเดินประคับประคองตัวเองยังไม่พอจะเป็นลมตายแล้วยังต้องมาทนแบบฟักทองอะไรยกฟักทองไปให้ชายตัดฟืนไปแล้วไอ้เจ้าเมียแล้วโอ้จะไปด่ามันหรือมันก็ปากเปียกปากแฉะเปล่าเมื่อยปากเปล่าขอมันเสียไปแล้วอ่ะด่ามันขนาดไหนมันจะได้กลับคืนมาเลยเพราะที่สนามไหนมันก็เสียไปแล้วมันหมดไปแล้วทำไงได้เอาคอยสักครู่นึงนะเดี๋ยวฉันจะไปหาอาหารมาให้กินพอเข้าไปในครัวก็เอาใบกล้วยใบตองเนี่ยมาปูพื้นเขาตากข้าวใส่ลงไปตากอาหารอันดีประดีใส่ลงไปวันนี้สุกไปห่อเพชรนินจินดาทองหยองโปลงไปในห่อข้าวนี่อีกละห่อข้าวห่ออย่างดีมัดอย่างดีเลยหิ้วห่อข้าวมาให้ตะขอทานเอาไปแกเอาห่อข้าวนี้ไปนั่งกินเนอะไปหาที่นั่งสบายนั่งกินเนอะแกอาจจะไม่เคยได้กินของอร่อยของอันปานนี้ขนาดนี้มาในชีวิตของแกเพราะฉะนั้นฉันเอาเจอของดีๆอันปานนี้ในบ้านทั้งนั้นนะให้แกเนี่ยนะเอาไปหาที่ดีๆกินได้ที่สบายๆกินนะอีตาขอทานก็หิ้วไปถึงสะพานข้ามสะพานไปเดินไปสะพานโอ้ยมันลมพัดสบายอยู่กลางสะพานไปนั่งริมสะพานแก้ห่อข้าวนั่งขัดสมาธิอย่างดีแล้วแก้ห่อข้าวแก้ไปแก้มามือตกน้ำต้มไปซ้ำโอ้ยก็เลยขอทานต่อไปอีกแบบขอทานต่อไปมันก็ไม่ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างไปอย่างนั้นวันต่อมาขอทานผ่านไปบ้านเศรษฐีบ้างเอ้าเมียเศรษฐีตายทำไมห้อยห่อข้าวห่อบักใหญ่ทำไมมันยังมาขอทานอีกก็มาถามเลยว่าเอ้าวันนั้นห่อข้าวห่อบักใหญ่แกกินได้กินหรือเปล่าอีตาชายเดอีตาขอทานโอ้ยไม่ได้กินแล้วคุณนายเอ้ยไปนั่งกินอยู่ริมสะพานไปแก้ห่อข้าวมันหลุดมือตกน้ำไปเลยไม่ได้กินโอ้ยทางนี้จะไปด่าไปเรื่องมันโอ้ยแผ่นดินทั้งแผ่นมันไม่มีที่จะนั่งกินมันต้องไปนั่งอยู่ริมสะพานตกน้ำตกท่าไปโอ้ยก็ไปด่ามันขอเสียงขอไปแล้วทำไงได้อ้าวไม่เป็นไรฉันจะไปห่อข้าวมาให้ใหม่หอยที่สุดก็ไปห่อข้าวมาให้ใหม่ไปใบกล้วยใบตองปูอย่างดีตักอาหารตักกับข้าวอย่างดีไปดูโอ้ยังมีเพชรนินจินดาทองหยองกองสุดท้ายอยู่นี่เอาไปห่อมายังไงเราเวลาเศรษฐีก็หาใหม่ได้หรอกกองสุดท้ายห่อมาโปะลงไปในห่อข้าวโปะลงไปพอโปะลงไปห่อมัดอย่างดีอย่างดีหิ้วไปแต่เขาทานเอาไปเธอเอาไปหาที่สบายๆนั่งกินเนอะเพราะนั่งกินอยู่หน้าบ้านกลัวท่านเศรษฐีไม่เห็นก็บอกให้ไปหาที่นั่งสบายๆกินซะอีตาชายตัดฟืนก็หิ้วห่อข้าวไปแล้วเดินไปเชิงเขาเดินไปเชิงเขามันอยู่ใกล้เชิงเขาเดินไปเชิงเขาโอ้ยต่อไม้บักใหญ่มันลมพัดชายเขามันเย็นสบายวิวก็สวยงามปีนขึ้นไปนั่งขัดสมาธิบนต่อไม้นั่งขัดสมาธิบนต่อไม้ไปแก้ห่อข้าวลมพัดสบายวิวก็สวยงามแก้ไปแก้มาห่อคำเปิดออกมาอ๋อโถมองเห็นทองหยองเต็มห่อข้าวเพชรนินจินดาส่องแสงวูบวับใส่ตาดีอกดีใจโอ้ชายโยกูเป็นเศรษฐีแล้วไม่ต้องมาขอทานแล้วลุกขึ้นเต้นแรงเต้นกาชายโยยุบผ้าตกมาคอหักตายซ้ำโอ้ยก็นั่นแล้วไอ้คนมันไม่ได้สร้างไว้ใครให้ขนาดไหนมันก็ตกมือไปอยู่วันยังค่ำนั่นแหละแต่ถ้าคนมันสร้างไว้ล่ะไม่ต้องมีใครมาให้มันก็ตกใส่มือตัวเองนั่นแหละเทวดามันหยิบยื่นมาให้แกด้วยตัวเองแต่ถ้าหากสร้างไม่หยุดไม่หย่อนมันก็ไปถึงจุดหมายปลายทางคือพระพุทธเจ้าของพวกเราพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้มาสร้างเอาบัดนี้ท่านสร้างมา4 อสงไขยแสนมหากาพย์พวกเราก็พากันเคยได้ยินได้ฟังแล้วพระสงฆ์สาวกอรหันต์แต่ละท่านแต่ละองค์ก็ล้วนแต่สร้างกันมาทั้งนั้นแล้วพวกเราเล่าพวกเราก็สร้างกันมามากมายไกลกองเราไม่ได้มาจมมาเหมือนอีตาขอทานที่ไหนหรอกเราก็สร้างมาเราจึงมาอยู่ในจุดนี้มันจะส่งเรามาอยู่ในจุดนี้ให้เราเกิดมามีรูปร่างกลางตัวอย่างสมบูรณ์ถึงแม้ไม่สวยงามเป็นนางงามจักรวาลก็ตามแต่ก็ไม่ด้อยกว่าเขาสุดท้ายก็ตามก็เถอะถึงแม้ได้ฐานะก็มาเราก็มีฐานะเกิดมาในวงตระกูลพออยู่พอเป็นพอไปแม้จะไม่เป็นเศรษฐีเอกของโลกก็ตาม
แต่ก็ยังพอเป็นพอไปแถมยังมีศรัทธาพร้อมครับประพฤติปฏิบัติอยู่จึงแสดงว่านี่สิ่งที่ต่างๆทั้งหลายที่เราสะสมมามันส่งเรามาทุกวันนี้แล้วถ้าเราไม่ได้สะสมมาโอ้ยเราไม่ได้รูปร่างกลางตัวอย่างนี้เราไม่ได้สภาพฐานะอย่างทุกวันนี้หรอกอาจจะเกิดมาเป็นคนขี้เละมาเกิดมาเป็นคนพิกลพิการเป็นยิ่งกว่าแต่ขอทานก็ได้ใช่ไหมแต่นี่เราก็ล้วนแต่ได้สะสมบุญเบกตะบุญญาตาตามมังคณมุตตมังการได้สั่งสมบุญมาแต่ปางก่อนเป็นมงคลอันสูงสุดเราได้สั่งสมบุญมาแล้วจากนี้เราก็พยายามเอาบุญที่เราได้สั่งสมมานี่แหละเพิ่มพูนกำไรขึ้นจนกระทั่งเป็นพระนิพพานเป็นมรรคผลนิพพานขึ้นมานั่นแหละสมบูรณ์อย่างยิ่งเมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้วพาโอปนิโกน้อมเข้ามาประพฤติปฏิบัติเมื่อเราประพฤติปฏิบัติทุ่มเทลงไปครูบาอาจารย์โดยเฉพาะองค์หลวงปู่สนองท่านจะล่วงลับดับขันไปอยู่ในสถานที่ใดเข้าสู่มรรคผลนิพพานจุดขนาดไหนก็ตามแต่ว่าจิตใจความรู้สึกของท่านเดิมที่ท่านมีต่อลูกศิษย์อย่างไรก็ยังมีต่อลูกศิษย์อย่างนั้นท่านก็มีความชื่นอกชื่นใจมีความภูมิอกภูมิใจในศิษยานุศิษย์ของท่านที่ได้ดิบได้ดีมีความเจริญก้าวหน้าในอัตในธรรมจนกระทั่งถึงมรรคผลนิพพานทั้งสิ้นไม่มีคำว่าเสียอกเสียใจหรืออิจฉาแม้แต่นิดเดียวในความได้ดิบได้ดีของศิษยานุศิษย์เป็นของแน่นอนเพราะฉะนั้นเมื่อพวกเราได้พากันประพฤติปฏิบัติแล้วก็ขึ้นชื่อว่าเราได้ปฏิบัติเดินตามรอยของครูของอาจารย์แน่นอนนับตั้งแต่องค์หลวงปู่องค์หลวงพ่อสนองเป็นครูเป็นอาจารย์ของเราจนกระทั่งถึงองค์ศาสดาเป็นครูเป็นอาจารย์ของเราสมดังศิษย์มีครูเรามีลายของครูเราเดินตามร่องรอยของครูถึงแม้ในขณะนี้เรายังไม่เข้าถึงรอยของครูแต่เราก็จะไม่ทิ้งร่องรอยของครูนั่นแหละสมกับศิษย์ที่มีครูเป็นของแน่นอนเมื่อศิษย์ที่มีครูแล้วย่อมนำมาซึ่งความสุขความเจริญเป็นของแน่นอนการแสดงธรรมมานั้นก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้